สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้ทินเปลี่ยนไปนะครับเป็นวารินแทนนะฮะทินจะออกหน้าแขกๆหน่อยนะฮะวันนี้ผมวารินสัจเดียวครับรับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจ1 วันนะครับกับรายการถกไม่เถียงวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะครับคงไม่พ้นเรื่องของวิกฤตพลังงานเรื่องของราคาน้ำมันและเรื่องของสงครามที่ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะจบลงอย่างไรและจะจบลงเมื่อไหร่นะครับอย่างที่ทีมงานได้จั่วหัวไว้ในวันนี้นะครับนายกปิดวาจาครับปฏิเสธไม่พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับปล่อยให้จอยราคาน้ำมันกันไปและส่วนชาวบ้านก็ซึ้งกันเลยครับวันนี้สสควักเงินซื้อข้าวกินเองนั่นก็เป็นสีสันที่เกิดขึ้นที่สภาในวันนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในรายการวันนี้นะครับกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านแรกครับขวามือของผมนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวีสวัสดีครับ Welcome back ครับสวัสดีครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณอนาลโยกรสกุลครับเป็นแอดมินของเพจไทยอาร์มฟอร์สสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครั้งแรกที่มาสู่บ้านใหม่หลังนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยกับทั้งสองท่านนะครับผมขออนุญาตไปอัปเดตสถานการณ์ราคาน้ำมันภายในประเทศกันก่อนเลยนะครับโดยการปล่อยลอยตัวน้ำมันดีเซลนะครับมีการปรับขึ้นราคาน้ำมันครั้งใหญ่ครับดีเซลเนี่ยปรับขึ้นทันที1 บาท 80 สตางค์และเบนซิน2 บาทต่อลิตรนะครับตั้งแต่เช้ามืดวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งรัฐบาลเนี่ยตัดสินใจปล่อยราคาน้ำมันดีเซลให้เป็นไปตามกลไกของตลาดโลกครับโดยบอกว่าไม่สามารถฝืนกลไกตลาดหรือตรึงราคาไว้ที่เพดานเดิมหรือ33 บาทได้อีกต่อไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์สงครามนี่ยืดเยื้อผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะครับก็เกิดปรากฏการณ์ประชาชนและเกษตรกรเนี่ยแห่เข้าคิวไปรอเติมน้ำมันตามปั๊มต่างๆทั่วประเทศจนแถวยาวเหยียดล้นออกมาบนถนนนะครับซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยถึงขั้นชกต่อยกันเลยนะครับเพราะว่าแซงคิวเติมน้ำมันกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มีนักข่าวไปถามพี่หนูของเรานะครับนายกอนุทินเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกนะครับเมื่อนักข่าวถามว่าประชาชนต่อยกันแย่งชิงน้ำมันเนี่ยเป็นวิกฤตไหมนายกจะตอบว่าอย่างไรไปฟังกันหน่อยครับเมื่อวานสัมภาษณ์แล้วตอนเย็นอย่างมีวิกฤตในพื้นที่เห็นประชาชนชกต่อยกันแย่งคิวน้ำมันกันแบบมันเป็นวิกฤตที่รัฐบาลจะต้องเข้ามารับมือค่ะตรงนี้ไม่รู้ฮะยังไม่ได้รับรายงานการเลิกดึงราคาค่ะท่านนายกคะถ้าการเลิกดึงราคาค่ะมันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เรื่องของราคามันก็มีบ้างแล้วเราก็ต้องพยายามใช้กลไกที่เรามีอยู่ของกระทรวงพาณิชย์ของอะไรต่างๆตอนนี้ค่ะจะบริหารจัดการอารมณ์ของประชาชนในช่วงนี้ยังไงบ้างคะท่านนายกคะทุกคนทำงานอย่างเต็มที่สามารถจะเริ่มงานได้ขณะที่ชาวนาและชาวไร่นะครับก็ประสบปัญหาอย่างหนักครับเนื่องจากขาดแคลนน้ำมันสำหรับเครื่องสูบน้ำรถไถและรถเกี่ยวข้าวประกอบกับราคาพืชผลนะครับไม่ว่าจะข้าวก็ดีมะม่วงก็ดีเนี่ยนะครับตกลงอย่างมากเลยนะครับมะม่วงเนี่ยเหลือกิโลกรัมละ2 ถึง 3 บาทส่วนราคาสินค้าเนี่ยจำเป็นที่จะมีแนวโน้มปรับขึ้นตามค่าขนส่งนะครับอย่างเบียร์ยี่ห้อดังก็เตรียมขึ้นราคาขวดละ2 บาทเนื่องจากต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้นแล้วก็หารถขนส่งยากนะครับขณะที่น้ำมันแพงเนี่ยแต่ราคามะม่วงเหลือ2 บาทเนี่ยมันสะท้อนอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับคือปกติเนี่ยนะครับมะม่วงฟ้าลั่นเนี่ยราคาปกติหน้าสวนอยู่ที่ประมาณ10 บาทถึง20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับเขียวเสวยเนี่ย20 ถึง 40 บาทมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหน้าสวนนะครับ30 ถึง 50 บาทนี่เป็นเกรดส่งออกก็อาจจะถึง80 ถึง 100 บาทนะครับแต่ก็ยังพอมีข่าวดีครับว่าเรือบรรทุกน้ำมันดิบของบางจากเนี่ยสามารถที่จะแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้อย่างปลอดภัยภายใต้ความช่วยเหลือของรัฐบาลอิหร่านและโอมานนะครับแล้วก็มีกำหนดจะนำน้ำมันมาถึงไทยในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับเรามาฟังมุมมองของ VIP ของเราในวันนี้กันหน่อยนะครับว่ามองเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่คุณอนาลโยก่อนเลยนะครับเรื่องของเนี่ยฮะรัฐบาลโอมานอิหร่าน
ช่วยให้เราสามารถที่จะนำเรือแล่นผ่านได้ ซึ่งล่าสุดในทางอิหร่านเขาก็ประกาศนะครับว่าสามารถที่จะให้เรือที่ไม่ได้เป็นศัตรูเนี่ยผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้เรามาถูกทางแล้วใช่ไหมครับ ก็น่าจะนะเพราะเราผ่านได้แต่แปลว่า2 สัปดาห์ที่แล้วเรายังเป็นศัตรูหรือเปล่าว่าเขายิงเรือเรา นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเป็นมูฟที่ดีของกระทรวงการต่างประเทศนะของท่านเสียศักดิ์อย่างน้อย เราก็เจรจาให้ผ่านได้บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีข่าวดีจริง ๆ กับลูกเรือ3 คนที่ยังหายอยู่เนี่ยผมก็ว่ามันน่าจะสถานการณ์ดีขึ้น ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ายังเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถจะเคลียร์ออกมาได้ผมคิดว่าเรื่องแรงกดดันของพลังงานมันก็น่าจะลดลง แล้วจริงๆมันก็สะท้อนไปถึงแรงกดดันทางการเมืองด้วยแหละมันก็น่าจะลดลงบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันมันโฟลว์อย่างน้อยสุดโอเคละราคามันขึ้น ราคามันแพงแต่ถ้ายังมีให้เติมก็ยังพอว่า แต่ถ้าเกิดว่าราคาถูกตึงเอาไว้แต่มันไม่มีให้เติมอ่ะ ครับ ผมว่ามันลำบากกว่าอีก เพราะอย่างเนี้ยอย่างคนแถวบ้านผมเนี่ยตอนที่2 วันก่อนที่น้ำมันขึ้นจริงๆเขาไม่กระทบนะเพราะเขาไม่มีเติมอยู่แล้ว ก็ขึ้นไปก็เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามันยังมีเติมบ้าง แต่ว่าน้ำมันแพงก็ยังปรับตัวกันได้ ครับคือนายกขับ EV ไปเนะวันนี้ทำเนียบอะเนาะก็คงไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ แต่ที่นายก no comment ที่ผู้สื่อข่าวถามว่าชกต่อยกันแล้วเนี่ยมันวิกฤตไหมฮะพี่ ยกเครียดดูเครียดนะดูภาษากายนะครับ เครียดแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่รุมเร้ารัฐบาลมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยน้ำมันที่มันขาดเนี่ยจริง ๆ เริ่มต้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มาจากตัวนายกกันแหละ ครับ เพราะว่าหลังจากมีวิกฤตตะวันออกกลางที่สหรัฐโจมตีอิหร่าน แล้วก็ตอนนั้นมันก็ท่าทีว่าน้ำมันจะมีการขยับขึ้นแหละคราวนี้คุณอนุทินแกก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของแกว่าภายใน15 วันเนี่ยจะไม่มีการขึ้นราคาน้ำมัน ครับ ซึ่งประชาชนเขาอ่านออกแล้วว่าถ้าอย่างนั้นก็วันที่ 16 ก็ต้องขึ้นแน่ใช่ไหมประชาชนก็ตื่นตระหนกนี่ก็ไหนๆจะขึ้นแน่ก็แห่กันไปเติมไงแห่กันไปเติมแล้วก็ตุนไว้สำหรับเกษตรกรที่ต้องใช้ก็ต้องตุนพอตุนปั๊บน้ำมันก็ขาดทันทีใช่ไหมพอน้ำมันขาดก็พอวันที่ 16 ก็ขึ้นราคาจริงๆรัฐมนตรีรัฐมนตรีพลังงานก็มาบอกว่าเดี๋ยวก็ถ้าอย่างนั้นก็จะขึ้นไปตามกลไกก็คือ30 บาทถึง33 บาทแสดงว่าต้องขึ้น3 บาทพอขึ้น3 บาทปั๊บเนี่ยคนที่มันมีน้ำมันมาตุนเขาอ่านไตออกอีกว่าไม่กี่วันเนี้ยถึง33แน่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ปล่อยช่วงนี้ก็ปล่อยตอน33 บาทเมื่อวานก็33 บาท ครับ ปล่อย33 บาทเนี่ยเพราะคนที่ตุนน้ำมันเนี่ยได้กำไรเยอะนะเพราะว่าปั๊มเนี่ยเวลาเขาขายน้ำมันเขาได้ลิตรละ20 ตังค์30 ตังค์เนี่ยนะเขาก็อยู่ได้แล้วก็มีกำไรมันมีกำไร3 บาทไอ้คนที่ตุนไว้เนี่ยราคามันก็เยอะเจตนาดีไหมครับที่บอกว่าจะตรึงไว้ 15 วันเนี่ย คือผมก็คิดว่าท่านจะคงเจตนาดีแต่ว่าจริงๆท่านพอท่านพูดแบบนั้นปั๊บเนี่ยถ้าท่านบอกว่าเอาล่ะจะตรึงกลไกจะตรึงราคาให้มันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้อะไรเงี้ยนะ ไม่ควรกำหนดวัน ไม่ควรกำหนดวันเพราะกำหนดวันปั๊บคนมันก็รู้พอรู้มันก็แห่ใช่ไหมล่ะพอแห่ปั๊บก็รัฐบาลก็บอกโอ้ยคุณอย่าตื่นตระหนกเลยน้ำมันมีได้ใช้ได้100 วันน้ำมันมีเพียงพอไอ้ชาวบ้านเฮ้ยคุณกับผมเนี่ยมันอยู่คนละโลกหรือไงไอ้คนในรัฐบาลบอก100 วันเนี่ยพอ104 วันด้วยซ้ำไปแต่ชาวบ้านเอาถังไปเอารถไปเติมมันไม่มีน้ำมันให้เติมไงคนมาเฮ้ยแล้วมันคืออะไรคุณบอกว่าอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกนะน้ำมันพอแต่ว่าหน้าปั๊มมันไม่พอนี่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาไม่ให้คนตื่นตระหนกเนี่ยนะครับคือคุณก็อัดน้ำมันไปที่ปั๊มคนมาเติมเท่าไหร่ก็มีให้เติมเท่าไหร่ก็มีให้เติมไอ้อย่างนี้แหละไม่ตื่นตระหนกแต่ตอนนี้ก็คือปล่อยแล้วไงฮะแต่ก็โอเคแต่มันก็โหกว่าจะมาถึงไอ้เรื่องการปล่อยกลไกตลาดมามันก็เกิดปัญหาน้ำมันเติมไม่พอกันคืออย่างเงี้ยอย่างที่คุณเทพไทยพูดอะรัฐบาลท่องทุกเช้าว่าน้ำมันพอ100 กว่าวันบ่ายขับรถเข้าไปเติมน้ำมันหมดคือถ้าพูดกันตรงๆคือมันฟังการสื่อสารดูแล้วคำแรกของรัฐบาลพูดอะมันก็ไม่เป็นไปตามความจริงที่ประชาชนเจอแล้วประชาชนยิ่งฟังก็ยิ่งไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้104 วันมันมีจริงหรือเปล่ายิ่งมีข่าวเรื่องไอ้โมงเรื่องมีข่าวโน่นไอ้นี่ก็ไปกันใหญ่เลยคือผมขับรถผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันก็เราฟังดูมันไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ดังนั้นไม่แปลกใจหรอกที่ความแตกตื่นมันยังจะเกิดขึ้นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ากลไกตลาดมันกลับมาสู่ที่เดิมหรืออะไรถ้ามันน้ำมันมาได้ผมว่ามันก็น่าจะดีขึ้นแต่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี้ยเราก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันโอกาสที่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงไหนครับผมจำได้ว่าเราเคยมีช่วงที่เรา50 กว่าบาทมาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า
ผมก็ไม่มีใบอนุญาตวิเคราะห์หลักทรัพย์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต่างประเทศที่เขาคำนวณกันน่ะถ้าปัญหาของช่องแคบฮอร์มุสมันจบไว ครับ มันก็น่าจะไม่ไปไกลมาก แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้โครงสร้างของการผลิตพลังงานในหลายพื้นที่ของหลายประเทศเนี่ยมันถูกทำลายไป มันจำเป็นจะต้องอาศัยการฟื้นฟู ซึ่งปกติโรงกลั่นเนี่ยมันรันโอเปอเรชั่นจู่ๆมันระเบิดไปเนี่ยกว่าจะฟื้นฟูกลับมาใหม่กว่าจะซ่อมได้เนี่ย ครับ ใช้เวลาหลายเดือนบางทีก็ต้องเป็นปี 2 ปี ซึ่งปกติแล้วเราก็รู้คอมมูนิตี้ฮะ ครับ หายไปสัก 3-4%เนี่ยแค่นี้ราคาก็วิ่งแล้ว ครับ แล้วนี่มันน่าจะต้องหายไป 20%ต่อให้ช่องแคบฮอร์มุสเปิดกลับมา มันก็ต้องมีบางส่วนที่หายไปเพราะว่าโรงงานมันระเบิด ครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเผลอๆราคาพลังงานมันอาจจะยังทรงตัวในระดับสูงอยู่ เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งคนก็อาจจะยังกลัวว่าไม่รู้ว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันมีหลักประกันหรือเปล่าว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เพราะอย่าลืมว่าปีที่แล้วอิสราเอลกับอิหร่านก็เพิ่งรบกันไป นี่ก็รบกันอีกละ คือล่าสุดก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับที่ผมมอนิเตอร์ข่าวอยู่เนี่ยคือวันนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยลงมาเยอะมากเลย หลังจากที่ทรัมป์บอกว่ายืดไปอีก 5 วัน แล้วก็ล่าสุดเช้านี้ก็บอกว่าตามเวลาบ้านเรานะที่บอกว่าอิหร่านเนี่ยให้ของขวัญพิเศษมา แต่ไม่บอกว่าอะไรนะครับ แต่ก็คือน่าจะหมายถึงการที่ให้เรือที่ไม่ใช่ศัตรูเนี่ยนะครับผ่านช่องแคบฮอร์มุสได้แล้วราคาน้ำมันก็ลงมาแรงกดดันก็น้อยลงนะครับคือมันไม่ใช่เป็นปัญหาของประเทศไทยไงครับประเทศไทย ใช่ มันเป็นคือโดนกันหมดทั่วหน้า ทั่วหน้าใช่ แล้วเราเองเนี่ยก็ดันไปถูกกว่า มันก็มีคนคิดได้ไงครับว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยคุณก็ไปฟันกำไรที่ลาวหรือเปล่า คือคนมันคิดหนักจนถึงว่าตั้งแต่ว่าไอ้โม่งมันคือใคร คือตอนนั้นนะพอไอ้โม่งคือใครปั๊บเนี่ยรัฐมนตรีที่แก้ปัญหาเรื่องน้ำมัน ครับ ที่มอบให้คุณพิพัฒน์นะซึ่งคุณพิพัฒน์ก็เป็นผู้ชำนาญในเรื่องน้ำมันแหละเพราะในชีวิตเขาทั้งชีวิตเขาก็ทำน้ำมันมาใช่ไหมล่ะคราวนี้คุณพิพัฒน์ก็บอกว่าโอเคละมันน่าจะเขาบอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคุณบอกน้ำมันพอ แต่น้ำมันหน้าปั๊มไม่มี แสดงว่าไอ้โม่งตุนไว้หรือเปล่าไอ้โม่งคือใครไอ้โม่งเก่งกำไรหรือเปล่า คุณพิพัฒน์บอกผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็เดี๋ยวผมจะไปแก้ผ้าดูไอ้โม่งแล้วผมจะเอาซัพพลายเชนแล้วก็จะเอาโรงกลั่นจะเอาผู้ขนส่งมาจับเท็จอะไรเงี้ยนะครับ คนก็อยากจะรู้ว่าใครว่าคือไอ้โม่งแต่ว่าพอนายกมานั่งหัวโต๊ะคุยออกมาจากห้องประชุมนักข่าวถามไอ้โม่งคือใครนักว่าไม่มีไอ้โม่งก็คือประชาชนเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็ไปซื้อกันเยอะทำให้น้ำมันมันขาดแคลนชาวบ้านเอาแล้วคราวนี้เรามาเป็นไอ้โม่งเหรอใช่ไหมแล้วชาวบ้านว่าชาวบ้านมันจะกักตุนเท่าไหร่ที่เขาบอกน้ำมันมันหายไป17 ล้านลิตรเนี่ยชาวบ้านมันบอกชาวบ้านนี่กักตุนได้ เฉพาะแค่ในถัง20 ลิตร50 ลิตรประมาณเนี้ยนะมันไม่มีถังที่จะพอเพราะอะไรเพราะน้ำมันไม่ใช่น้ำประปาเนี่ยจะใส่โอ่งได้นะมันต้องมีที่เก็บมิดชิดไงนี่ชาวบ้านบอกโอ้ยอะไรเนี่ยคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงคนมันก็เลยไม่เชื่อคราวนี้คนมันก็เลยตอบว่างานนี้เนี่ยพอไปดูตัวเลขจากกองทุนน้ำมันเนี่ยนะหายไป 20,000 กว่าล้านเนี่ยคนก็บอกว่าไปชดเชยให้ใครแล้วก็คิดมโนตามไปเลยว่าเฮ้ยอันนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันถอนทุนคืนกันหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเลือกตั้งกันเสร็จเพิ่งเสร็จมาใช่ไหมแล้วถ้าถอนทุนคืนไปมีไอ้โม่งคนไหนถอนทุนไปหรือเปล่าคนมันก็คิดไปต่างๆนานาล่ะ ครับ นะ ยิ่งมีข่าวว่าในทุนพลังงานเขาสนับสนุน พรรคการเมืองด้วย หรือเปล่าด้วย ใช่ ก็คิดกันได้นะ คิดกันได้นะครับ มีวิกฤตน้ำมันที่น่านนะครับที่พบว่าข้ามไปเติมน้ำมันที่ลาวเนี่ยได้น้ำมันเยอะกว่านะครับ มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับน่าจะชื่อว่านุชประสบสินนะครับออกมาโพสต์นะครับว่าสถานการณ์น้ำมันขาดแคลนในจังหวัดน่านตอนนี้เนี่ยหนักมาก หลายปั๊มในพื้นที่เนี่ยแทบไม่มีน้ำมันให้เติมนะครับและมีบางแห่งเนี่ยแจ้งว่าจะเริ่มได้รอบใหม่เนี่ย1 เมษายนวันนี้เพิ่งจะวันที่เท่าไหร่ฮะ25นะฮะถึงขั้นต้องข้ามไปเติมน้ำมันที่ลาวกันเองถามคนที่ข้ามไปเติมมาเมื่อวานก็บอกว่าปตทลาวเนี่ยเติมได้เต็มถังด้วยนะครับมันเลยอดไม่ได้ที่จะถามนะครับว่าในเมื่อคนไทยกำลังลำบากขนาดนี้รัฐบาลกำลังจัดการปัญหานี้อย่างไรอยู่นะครับในวิกฤตพลังงานแบบนี้เนี่ยนะครับอยากจะให้รัฐบาลจัดลำดับความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันต่อ จากฟังมุมมองของทั้งสองท่านรวมไปถึงการไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศด้วยนะครับว่าแล้วที่ต่างประเทศในตอนนี้ราคาน้ำมันและวิกฤตพลังงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างพักสักครู่หนึ่งครับ Farmhouse Royal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread ส่ง Farmhouse ตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง
สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา แชมป์เซียนขจัดค สาย ราบ น้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำผึ้งกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน ทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือชีก กลับมาติดตามถกไม่เถียงกันต่อนะครับวันนี้ผมวารินดำเนินรายการรับหน้าที่แทนคุณทิน1 วันนะครับกับคำถามที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับควรจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรตอนนี้ในเมื่อเรายังมีน้ำมันที่ลาว ซึ่งเข้าไปข้ามไปเติมได้แต่คนในประเทศน้ำมันไม่มีให้เติมนะครับรัฐบาลควรจะจัดลำดับความสำคัญยังไงครับคุณ ก็ ชัยไทย อันดับแรกก็เอามีน้ำมันให้ชาวบ้านได้ใช้ก่อน คือคุณอนุทินประกาศว่าภายในสัปดาห์นี้ใช่ไหมจะไม่มีปั๊มไหนที่ไม่มีน้ำมันต้องมีทุกปั๊มอันนี้คนก็อยากจะดูว่าอนุทินวาจาสิทธิ์หรือเปล่าวาจาสิทธิ์ก็คือหมายว่าเป็นไปตามที่พูดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูวันนี้ที่มอนิเตอร์ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดเนี่ยยังเข้าคิวยังขาดน้ำมันเยอะมากในกรุงเทพอาจจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ปั๊มก็เป็นปั๊มของปตทที่เป็นปตทเป็นเจ้าของนะปั๊ม OR ของเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปั๊ม OR เนี่ยปตทเขาจะส่งน้ำมันซัพพอร์ตน้ำมันเต็มที่แต่ว่าปั๊มในต่างจังหวัดเนี่ยเป็นปั๊มเอกชนที่ใช้แบรนด์เหมือนกับแฟรนไชส์ของปตทอันนี้เนี่ยปตทก็ส่งน้ำมันก็ลดลงลดโควต้าลงผมก็เลยถามเพื่อนผมอดีตสสเขามีปั๊มน้ำมันที่กระบี่สาครเกี่ยวข้องเขาก็บอกว่ามันจะไม่ขาดยังไงเพราะมันลดลงมาครึ่งหนึ่งจากส่ง 30,000 ลิตรก็เหลือ 15,000 ลิตรใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยถ้าเราดูข่าวตอนนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าน้ำมันขาดแล้วก็บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องการขนส่งไม่ทันอย่างงู้นอย่างนี้นะและไอ้คนที่ไปตรวจน้ำมันเนี่ยไปเจอที่อ่างทองแล้วไปเจอไอ้คนที่ขนน้ำมันส่งน้ำมันแล้วก็ถามเขาว่ามันช้าเพราะอะไรทำไมมันส่งไม่ทันเขาบอกไม่ใช่เขาลดจาก 30,000 ลิตรมันเหลือ 10,000 ลิตรให้ผมมาส่งมันโป๊ะแตกเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพอคุณอนุทินบอกว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยน้ำมันจะต้องมีทุกปั๊มคนก็จะไม่ต้องรอคิวผมก็จะดูว่ามันมีจริงไหมล่ะถ้าไม่มีจริงนะก็แสดงว่าคุณอนุทินไม่สามารถจะควบคุมได้คือหลังจากนี้เนี่ยแล้วเราก็ดูต่อพอคุณอนุทินวันนี้แกเปิดแล้วนี่แกบอกว่าแกจะปล่อยไปหมายความว่าไปตามกลไกตลาดคราวนี้ปัญหาของผมเนี่ยพอไปตามกลไกตลาดเนี่ยคราวนี้มันจะเดือดร้อนเอาละคือหมายความว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันสูงแน่นะครับการที่จะปล่อยก็แน่นอนที่สุดแหละเมื่อน้ำมันแพงทุกคนก็ต้องรับภาระแต่มันจะมีกลุ่มเปราะบางกลุ่มเกษตรกรที่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยรัฐบาลต้องซัพพอร์ตต้องดูแลเขาเหมือนกับอะไรเหมือนกับตอนที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีชาวประมงเดือดร้อนเรื่องน้ำมันแพงแล้วประมงเขาก็มีปัญหารัฐบาลก็ออกน้ำมันสีเขียวเติมกลางทะเลน้ำมันสีเขียวผมก็เลยเสนอคุณอนุทินว่าเมื่อช่วยกลุ่มเกษตรกรชาวประมงเป็นน้ำมันสีเขียวก็ในบนบกช่วยกลุ่มเกษตรกรนะผู้ผลิตเนี่ยก็เป็นน้ำมันสีน้ำเงินใช่ไหมเป็นสีเนี่ยน้ำเงินก็ไหนน้ำเงินจะครองประเทศแล้วนี่คุณวีเพราะก็เอาน้ำมันสีน้ำเงินสำหรับช่วยเกษตรกรเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าคุณไม่ช่วยเนี่ยนะพอคุณไม่ช่วยปั๊บมันเป็นต้นทุนของการผลิตของเกษตรกรของโรงงานของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสินค้ามันจะแพงขึ้นไงพอสินค้ามันแพงขึ้นเนี่ยช่วงนี้แน่นอนแหละสินค้ามันแพงขึ้นแน่เพราะมันวิกฤตใช่ไหมมันวิกฤตตะวันออกกลางแต่ว่าเราก็เชื่อว่าวิกฤตตะวันออกกลางมันอาจจะไม่ยาวไงเพราะดูอาการของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคุณวีก็รู้เนี่ยป้อแป้เต็มทนแล้วใครก็ไม่เอาเขาด้วยไงเล่นพูดวันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างตอนนี้ถอยไป5 วัน
นาโต้ก็ไม่เอาใครก็ไม่เอา เขาก็มองว่าไอ้ถอยไป 5 วันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะไปปั่นราคาให้มันลงมาเท่านั้นเองแหละ เพราะ 5 วันคืออะไรก็ถึงวันศุกร์ไง แล้วอิหร่านก็ไม่ได้รับรู้อะไรด้วยเลยนะครับว่าคุณคุยกับผมเมื่อไหร่ เขาก็พูดไว้เดียว ฝ่ายเดียวนะครับจริงไหมฮะนี่มันเป็นเรื่องของการที่จะมากำหนดหรือว่ามากำหนดทิศทางของราคาน้ำมันในตลาดโลกเพราะว่าเขาเองก็เจอปัญหาหนักเหมือนกัน ก็นั่นน่ะสิก็เห็นมีคนบอกว่าก่อนทรัมป์จะทวิตออกมานี่มีใครไปช็อตราคาน้ำมันเพียบเลยกำไรเละเทะเลย 15 นาทีก่อน ก็ก็น่าสนใจดี ก็มันนักธุรกิจโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันนักธุรกิจ เอาแน่นอน มันนอกจากมันเป็นคนบ้าแล้วนะมันเป็นนักธุรกิจแล้วมันป่วยด้วยนะ อิหร่านเขาก็บอกว่านี่ไม่เกี่ยวข้องกับหยุดหรือไม่หยุดสงครามนี่เป็นเรื่องของการที่จะปั่นราคาน้ำมัน ใช่ ของทรัมป์ที่ออกมาพูดตัดหน้าว่า 5 วันเนี่ยหยุด 5 วันไปก่อนเนี่ย คราวนี้เนี่ยผมที่เห็นว่าถ้าหากว่าวิกฤตน้ำมันหรือว่าอันนี้มันสมมติว่ามันจบลงได้นะคือมันจบลงได้โดยไม่นานเนี่ยนะมันจบลงได้ปั๊บเนี่ยสถานการณ์น้ำมันมันก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ครับ นะครับโรงกลั่นที่อื่นอาจจะถูกทำลายแต่ว่าโรงกลั่นไทยมัน6 โรงเนี่ยนะมันพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้ว ขอให้มีน้ำมันดิบมาใช่ไหมคราวนี้ที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าพอระหว่างนี้เนี่ยพอคุณอนุทินปล่อยให้น้ำมันลอยตัวไปตามกลไกตลาด สินค้ามันก็จะแพง ครับ พอสินค้าจะแพงประเทศไทยเนี่ยคุณวีอาจารย์ก็รู้ว่า อะไรก็ตามถ้าขึ้นแล้วมันลงยากคือน้ำมันเนี่ยมันพอขึ้นปั๊บเนี่ยมันพอสงครามสงบมันก็ลดลงภาวะเป็นปกติใช่ไหม ราคาสินค้าไม่ลง บาเรลมันก็ลงบาเรลละเท่าไหร่ก็ว่ามานะไม่ถึง100นะคราวนี้เนี่ยสินค้ามันขึ้นแล้วมันลงยากนักข่าวไปถามปลัดกระทรวงพาณิชย์แกบอกว่าขึ้นได้ก็ลงได้ มันไม่ลง ดวงอาทิตย์แกบอกดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วมันยังลงโอ้พูดอย่างนี้นะพูดง่ายไง นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ผมพูดง่ายแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยผมสังเกตดูตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นอะไรขึ้นแล้วมันลงได้ ไม่มีลงอันนี้ผมไม่ยืนยันได้ เนี่ยพอนักการเมืองหรือข้าราชการพูดอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นชาวบ้านอ่ะเราฟังดูเฮ้ยเขาอยู่คนละโลกกับเราหรือเปล่าวะคือพอมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆอ่ะไอ้ความน่าเชื่อถือมันก็ลดลง แล้วต่อไปชาวบ้านฟังอะไรเนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อ คือ แล้ว มันก็ชัดเจนว่าครั้งนี้ที่ไปตุนกันเนี่ยมันก็เกิดจากการหนึ่งคือไม่เชื่อวิกฤตศรัทธาและการสื่อสารที่มีปัญหาถูกไหมครับทำให้คนตื่นตระหนกแล้วก็ออกไปเติมกันนะครับผมขออนุญาตพาไปดูเพื่อนบ้านกันหน่อยนะครับว่าเขาเจอปัญหายังไงกันบ้างและเขาแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับฟิลิปปินส์นะครับได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานระดับชาติเป็นเวลา1 ปีเลยครับเพื่อให้อำนาจรัฐบาลเนี่ยจัดซื้อเชื้อเพลิงและจัดการสินค้าจำเป็นได้รวดเร็วขึ้นปัจจุบันมีน้ำมันสำรองใช้ได้เพียงแค่45 วันแล้วก็มีความเสี่ยงที่สายการบินอาจต้องงดบินหากไม่สามารถจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงได้เพียงพอนะครับไปที่มาเลเซียครับแม้จะมีน้ำมันของตัวเองเนี่ยแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ตัดสินใจปล่อยลอยตัวราคาน้ำมันตามกลไกตลาดโลกเหมือนกันนะครับโดยราคาน้ำมันเบนซิน RON 97 ของเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ38 บาท 70 สตางค์ต่อลิตรนะครับลาวครับราคาน้ำมันปรับขึ้น2 ครั้งภายในสัปดาห์เดียวราคาน้ำมันเบนซินพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ59 บาทต่อลิตรดีเซล61 บาทต่อลิตรนะครับคำนวณเป็นเงินไทยนะครับทำให้ประชาชนต้องไปเข้าคิวรอเติมน้ำมันอย่างเป็นระเบียบตามการจัดการของปั๊มนะครับส่วนกัมพูชาครับบริษัทพลังงานบางแห่งเนี่ยประกาศระงับการขายก๊าซหุงต้มหรือ LPG ชั่วคราวเนื่องจากไม่สามารถนำเข้าได้และรัฐบาลนั้นก็ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานราชการเนี่ยประหยัดพลังงานรวมถึงเปลี่ยนมาประชุมออนไลน์แทนการพบปะตัวต่อตัวนะครับส่วนจีนเป็นครั้งแรกในรอบ13 ปีครับที่รัฐบาลเนี่ยนำมาตรการควบคุมราคาน้ำมันชั่วคราวมาใช้ซึ่งราคาในบางมณฑลนั้นจะพุ่งสูงถึง 40-45 บาทต่อลิตรนะครับแล้วก็มีประชาชนในปักกิ่งแห่เข้าคิวเติมน้ำมันจนเนืองแน่นเลยนะครับเกาหลีใต้เองก็เริ่มมาตรการประหยัดพลังงานทั่วประเทศเหมือนกันขอความร่วมมือธุรกิจขนาดใหญ่ลดใช้พลังงานและเตรียมงบกว่า 25 ล้านวอนเป็นเงินไทยก็ประมาณ 540,000 ล้านบาทนะครับแจกคูปองเงินสดบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับทีนี้กลับมาดูที่บ้านเราอยากฟังมุมมองของ2 ท่านครับว่าถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านกันแล้วเนี่ยนะฮะมาตรการของเราตอนนี้หรือที่เราออกมาตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วหรือยังครับ ผมว่ามันโอเคถ้าเกิดว่ามันเป็นสถานการณ์ปกติคือแต่สถานการณ์นี้มันไม่ปกติเพราะมันมีสงครามแล้วก็ผมคิดว่าผมเดาใจคุณอนุทินนะว่าตอนแรกที่บอกว่าจะตึง15 วันอ่ะเพราะคุณอนุทินอยากจะแทงว่าสงครามไม่น่าจะเกิน 2-3 สัปดาห์ใช่เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดเองว่า4 สัปดาห์ก็จบดังนั้นเนี่ยแต่พอมันไม่เป็นอย่างนั้นละโดนัลด์ทรัมป์ก็ผิดคำพูดตัวเองด้วยเนี่ยสถานการณ์มันก็ไม่ปกติแล้วซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราบริหารกันแบบปกติใช้กองทุนน้ำมันชดเชยใช้กองทุนน้ำมันเป็นกลไกที่แบบว่าเป็นบัฟเฟอร์มันก็โอเคแต่รอบนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เรื่องปกติงั้นผมว่าถ้ามันมีกฎหมายหรือมีกลไกบางอย่างเนี่ยที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ย
มันสามารถที่จะบริหารต่อไปได้ เพราะว่ามันน่าจะต้องยืดเยื้อต่อไปอีกไม่ใช่สงครามยืดเยื้อนะแต่วิกฤตพลังงานน่าจะต้องยืดเยื้อต่อไปอีกหลายเดือนเนี่ยมันก็น่าจะทำคือเราไม่สามารถจะชดเชยได้ตลอดกาลนะเงินมันไม่ได้เสกจากในอากาศ ครับ แล้วเราเคยมีปัญหากองทุนน้ำมันเป็นหนี้เป็นแสนกว่าล้านมาแล้วแก้ปัญหากันตั้งหลายปี ยังไม่ทันจะจบเรื่องเลยต้องมาเป็นหนี้อีกรอบแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยพอกหางหมู แต่ผมว่าบ้านเรามันมีกฎหมายอะไรหลายอย่าง ซึ่งเรายังไม่ได้ใช้อะครับตอนนี้มันยังเป็นการบริหารแบบปกติอยู่เลยซึ่งในสถานการณ์ที่ไม่ปกติมันควรจะต้องมีวิธีการอื่นครับ คือประเทศไทยเรามีบริหารเขาเรียกมีปัญหาการบริหารจัดการที่รัฐบาลนะเมื่อกี้ที่คุณวีอ่านนะทั้งหมดในประเทศนู้นก็มีมาตรการนี้นะทั้งหมดเนี่ยเห็นได้ชัดว่า ไม่มีประเทศไหนนะที่น้ำมันเนี่ยขาดปั๊มแล้วคนมารอคอย มันมีแต่จัดระเบียบมาเติมแล้วเข้าคิวเติมของเราเนี่ยมันไม่มีมันนอนกลางเต็นท์นอนใช่ไหมมันชกต่อยกันอย่างเงี้ยโอ้โหมันนี่กี่ประเทศเนี่ยผมว่าอ่านระแวกนี่ที่คุณอ่านข่าวต่างประเทศผมไม่ได้อ่านข่าวต่างประเทศคุณดูมันมีไหมแบบเนี้ยไอ้คนที่มาที่เอาไอ้เครื่องตัดหญ้ามาแบกเครื่องตัดหญ้ามาไอ้ประเภทไอ้มัคคทายกสัมปะเรอต้องมาเอาถังมาเพื่อจะเอาน้ำมันไปเผาศพอย่างเงี้ยคนธรรมดาเดือดร้อนไม่พอผียังเดือดร้อนด้วยอย่างเงี้ยคุณดูดิมันมีไหมอ่ะก็มันไม่มีมันมีเฉพาะประเทศไทยไงถ้าพอเราแก้ปัญหาคุณถามผมแก้ปัญหาประเทศไทยมันประเภทผักชีโรยหน้าไงการแก้ปัญหาเนี่ยมันเอาแต่ผักชีโรยหน้าเอาแต่หน้ารอดเอาแต่หน้าที่มันเป็นข่าวประหยัดน้ำมันรัฐบาลสั่งคุณเห็นไหมรัฐบาลสั่งว่าโอเคงดใส่สูตรไม่ใส่สูตรคุณอนุทินก็ใส่เชิ้ตมาเดินอยู่ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า 2-3 วันนี้ผมเห็นใส่แจ็คเก็ตอยู่นี่ หนาด้วยหนากว่าสูตรด้วยนะเห็นไหมล่ะแล้ววันนี้พอก็บอกว่าประหยัดน้ำมันแกไปถอยรถไฟฟ้ามามีภาพป้ายแดงใช่ไหมมีภาพครับวันนี้เข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ เห็นไหมเนี่ยเป็นนี่แหละประเทศไทยไงไทยแลนด์เนี่ย BYD ใช่เนี่ยพอเขาต่อต้านเรื่องต่อต้านเรื่องโครงการอาหารกลางวันเลี้ยงฟรีสสก็ฮิปินโตมากินกันคุณเห็นไหมนะนี่มันเป็นอย่างนี้แหละประเทศไทยเรามันขายผ้าเอาหน้ารอดก็มันได้ยอดวิวไงคนต้องการแบบนี้ไหมเพราะคุณถามว่านี่ไงเห็นไหมคนรอเลขนี้ครับคนเขารอเลขนี้9798เนี่ยฮะนั่นแหละไหม BYD ก็นี่แกได้แกมีตังค์แกรวยอ่ะแล้วชาวบ้านใครจะไปออกไม่มีน้ำมันแล้วจะไปออกรถไฟฟ้านี่ใครจะมีปัญญาออกล่ะใช่ไหมล่ะใช่แล้วเนี่ยนิดนึงนะแล้วบ้านเราอ่ะในอาเซียนอ่ะมีสิงคโปร์กับไทยที่กลั่นน้ำมันกันเยอะบ้านเรากลั่นน้ำมันกันได้วันละเป็นล้านบาร์เรลใช่เยอะสุดอ่ะแล้วบ้านเราเป็นประเทศที่น้ำมันไม่พอใช้มันดูแปลกๆไหมมันดูย้อนแย้งมันดูย้อนแย้งคือสุดท้ายนั่นแหละผมเป็นชาวบ้านผมไม่มีความรู้หรอกจ็อปเปอร์เป็นยังไงโรงกลั่นทำยังไงอะไรยังไงไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมฟังนายกตอนเช้านายกบอกพอ104 วันตอนบ่ายเข้าไปเติมก็ไม่มีให้เติมเย็นก็ไม่มีให้เติมเช้าก็มีไม่ให้เติมอีกใช่ทั้งหมดทั้งปวงที่เรากำลังนั่งถกกันอยู่นี่นะครับปัญหามันมาจากเรื่องของสงครามนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าครับขอพักอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาดูกันนะครับว่าแล้วสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้วิกฤตพลังงานมันจะยากในการที่จะแก้แค่ไหนแล้วมันจะยาวไปแค่ไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติ๊กเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ
ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาถกไม่เถียงกันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตล่าสุดกับสงครามนะครับ มีมะม่วงจากประเทศเพื่อนบ้านครับมะม่วงแก้วเนี่ยเข้ามาตีตลาดในราคาที่ถูกกว่าคือบ้านเราราคาก็แย่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับกรณีมะม่วงแก้วขมิ้นซึ่งมีข่าวลือนะครับว่ามีการลักลอบนำเข้ามาจากกัมพูชานับแสนตันเนี่ยมาจำหน่ายยังตลาด4มุมเมืองในราคาที่ต่ำกว่ามะม่วงไทยมากส่งผลให้ราคามะม่วงในประเทศเนี่ยตกต่ำเกษตรกรน้ำตาตกเลยสิครับทีนี้ลองไปฟังเสียงของชาวสวนกันนะครับบางช่วงบางตอนไปฟังกันหน่อยครับ ราคามันตกลงมาหน่อยสิไม่หน่อยเยอะอยู่อย่างมะม่วงทองดำเราเนี่ยเหลือ10 กว่าบาททุกปีที่แพงเท่าไหร่มันถึง16 บาทเกือบ20 บาทแต่ตอนปีนี้เหลือ10 บาทนี่มะม่วงทองดำคือมะม่วงกินสุกแล้วถ้ามะม่วงกินดิบตกเยอะไหมมะม่วงกินดิบก็คือมะม่วงพวกเพชรพวกฟ้าอะไรเนี่ยก็เหลือ2 บาท 4 บาทตกกว่าทุกปีไหมปีนี้ตกกว่าแล้วชาวสวนทำไงอย่างแบบนี้เดือดร้อนขนาดไหนถามว่าเดือดร้อนขนาดไหนมันก็ต้องจำใจอยู่กำใจขายก็กินไม่หมดจะไปทำไงมันนะก็ต้องขายเท่าไหร่ก็ต้องขายว่างั้นเถอะนะถ้าเราไม่ขายแล้วก็กินไม่หมดแล้วจะไปไง2 บาท 4 บาทอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังดีได้ค่ายาค่าแรงคนช่วยเขาคำถามนะครับคือว่าด่านปิดเนี่ยแล้วมะม่วงจากกัมพูชามันเข้ามาได้ยังไงครับเรื่องนี้นี่มีคำตอบนะครับเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามกรมศุลกากรถึงประเด็นนี้ก็ได้คำตอบนะครับยืนยันว่ามะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยเข้ามายังประเทศไทยโดยผ่านท่าเรือแหลมฉบังอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยผู้นำเข้าเนี่ยใช้สิทธิพิเศษภายใต้ความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนหรือว่า ASEAN Trade in Goods Agreement นะครับคือยังไงดีฮะเรื่องนี้พี่เทพไทยก็น้ำมันแพงมะม่วงถูกดิผมดูแล้วนะน้ำมะม่วงกิโลนะซื้อน้ำมันไม่ได้สักหยดไงนี่มะม่วงมะพร้าวน้ำหอมยังแก้ปัญหายังไม่ได้เลยตอนนี้นะนี่มะม่วงอีกแล้วสินค้าเกษตรเนี่ยนะของเราเนี่ยนะนี่ถ้าหากว่าเปิดด่านได้นะเปิดด่านเขมรได้นะผมรับรองเลยพวกข้าวโพดพวกอะไรมากันเต็มเดือดร้อนกันหมดอันนี้เนี่ยปิดด่านอยู่แต่ว่ามันก็มาทางกลไกการค้าก็มาทางเข้าถูกต้องทำศุลกากรใช่ไหมล่ะครับอันนี้แหละแล้วไม่ใช่เฉพาะกัมพูชานะของจีนสินค้าจีนเนี่ยโอ้โหตีตลาดไปดูตลาดไทยไปดูตลาด4 มุมเมืองนี่โอ้โหมาความว่าของจีนเพียบแล้วก็ของเราสู้ของคนไทยสู้ไม่ได้แล้วเรามาเจอภาวะแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าน้ำมันแพงอย่างเดียวนะพอสงครามแบบนี้นะปุ๋ยด้วยนะกระทบมากด้วยปุ๋ยอะครับนี่เราไม่ทำสงครามกับกัมพูชาแล้วใช่ไหมครับก็ไม่รู้เหมือนกันโดนกลบไปหมดแล้วมีแต่ข่าวทรัมป์น้ำมันอิหร่านเนี่ยผมว่าตอนนี้กัมพูชาก็หาน้ำมันเติมไม่ได้พอกับเราตอนนี้ไม่มีใครมีอารมณ์จะลบกันละแค่หาน้ำมันเติมมาในประเทศเนี่ยแต่ละประเทศมันก็วุ่นวายพอละแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอได้ยินเรื่องกัมพูชาแล้วยินเรื่องแบบที่คุณเทพไทยพูดแหละอ้าวแล้วสรุปแล้วมันจะยังไงก็ปกปิดด่านแล้วโอ๊ยกัมพูชาล่มจมแน่แต่ก็ยังเอาเข้ามาได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยมันคงถูกต้องจริงๆแหละแต่ถ้าแบบเนี้ยมันก็ต้องมาดูกันว่าแล้วถ้ามันเป็นแบบเนี้ยสุดท้ายคนไทยรับกรรมแล้วรับกรรมหลายเด้งเลยนะปุ๋ยก็จะแพงมันแพงแล้วด้วยเนี้ยไม่รู้ว่าต่อไปจะมีปัญหาในการขนส่งหรือเปล่าอีกเพราะว่าปุ๋ยมันเป็นเดริเวทีฟของปิโตรเลียมใช่ไหมเป็นผลผลิตของปิโตรเลียมเนี้ยแล้วนอกจากปุ๋ยจะมีอะไรยามันก็ไปกันใหญ่แล้วก็บรรจุภัณฑ์ใช่เม็ดพลาสติกสินค้าพลาสติกสูงมากเลยตอนนี้คือพวกนี้มันอยู่ล้อมรอบสินค้าเกษตรหมดเลยผมมันจะไปกันใหญ่แล้วบวกแถมไม้ตายก็คือราคาน้ำมันก็ไปกันหมดเลยคือผมว่ารัฐบาลเอาอย่างนี้ว่าในโอกาสวิกฤตเนี่ยนะผมว่ารัฐบาลต้องคิดแก้ปัญหาระยะยาวแหละเพราะไม่ว่าน้ำมันจะแพงไม่แพงแต่ว่าน้ำมันเนี่ยคือต้นเหตุของการผลิตทั้งหมดอ่ะที่มันมีผลกระทบทั้งหมดนะรัฐบาลต้องคิดอ่ะว่าเที่ยวนี้เนี่ยคุณอย่าไปเกรงใจกลุ่มทุน
คือกลุ่มทุนพลังงานอย่างเงี้ยพลังงานกระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงที่เล็กมีงบประมาณน้อยนะ 2,000 กว่าล้านนะแต่ว่ามันมีผลประโยชน์มหาศาลในกระทรวงพลังงานไม่ว่าพลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำมันพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะมีกลุ่มทุนเข้าไปเกี่ยวข้องและไปค้าขายเรื่องพลังงานรวยทุกคนเป็นมหาเศรษฐีเป็นราชาหุ้นทุกคนทุกธุรกิจเพราะฉะนั้นต้องคิดคราวนี้พลังงานทดแทนครับโซล่าเซลล์เนี่ยคุณกล้าที่จะเปิดเสรีไหมล่ะมันจะกระทบกับผู้สัมปทานไฟฟ้าหรือเปล่าล่ะน้ำมันอย่างเงี้ยคุณจะแก้ปัญหายาวได้ไหมเรื่องรถไฟฟ้าที่คุณอนุทินขี่ซื้อเหมือนกับซื้อมะม่วงเนี่ยซื้อง่ายของแกใช่ไหมล่ะประชาชนกว่าจะซื้อสักทีก็สะสมเงินเป็นปีๆของแกซื้ออะไรแกก็ซื้อได้ใช่ไหมครับอันเนี้ยอย่างเนี้ยเอาระยะยาวคุณคิดยังไงกับเรื่องรถไฟฟ้าคือผมว่าไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่จะรู้ได้ว่ามันจะจบยังไงสงครามในครั้งนี้นะครับอย่างล่าสุดตอนนี้เลยนะครับซาอุกับ UAE เนี่ยนะครับหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองก็จะร่วมโจมตีอิหร่านแล้วนะครับสำนักข่าว New York Times เนี่ยรายงานเมื่อวันอังคารนะครับว่ามกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานหรือว่า MBS ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับผู้นำซาอุเนี่ยกำลังล็อบบี้ทรัมป์ครับว่าให้ทำสงครามกับอิหร่านต่อไปโดยให้เหตุผลว่าปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐและอิสราเอลนั้นเป็นโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ในการเปลี่ยนแปลงตะวันออกกลางและก็จากรายงานของสำนักข่าว The Wall Street Journal เนี่ยก็มีได้รายงานด้วยเหมือนกันนะครับว่านอกจากซาอุแล้วเนี่ยนะครับยังมีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่กำลังพิจารณาที่จะร่วมปฏิบัติการทางทหารกับสหรัฐและอิสราเอลเพื่อโจมตีอิหร่านในเร็วๆนี้หลังจากเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับนั้นได้รับผลกระทบจากการถูกอิหร่านโจมตีและมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซคุณอนาลโยครับคือเท่าที่ผมดูการวิเคราะห์เนี่ยนะครับคือกลุ่ม GCC เนี่ยเขากลัวอิหร่านไงคืออิหร่านก็รู้ว่าพวกนี้กลัวเพราะว่าอิหร่านไม่ได้เป็นระบอบซูลต่านหรือว่ากษัตริย์ไงแต่พวกนี้นี่คือหัวกับตะวันตกแล้วก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับดูไบกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอาบูดาบีหรือซาอุกำลังพัฒนาโครงการอยู่คือมันเป็นทุนตะวันตกทั้งนั้นเลยอิหร่านปฏิเสธสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเข้าใจได้ว่าทำไมถึงเชียร์ทรัมป์ให้โค่นมองอย่างนั้นไหมครับก็ส่วนหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยซาอุกับ UAE ก็ไม่น่าจะแบบคือไม่น่าจะออกตัวเต็มที่เพราะว่าสงครามครั้งนี้ต่อให้คือโอเคละเขาถ้าทำลายอิหร่านได้เขาก็ได้ประโยชน์เนาะเพราะว่าเขาก็ไม่เป็นศัตรูกันนะพูดตรงๆแต่ปัญหาคือว่าคนที่อยู่ข้างสหรัฐคืออิสราเอลไงถ้าเกิดว่าเขาเข้าเต็มตัวเนี่ยเป็นผมก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าผมจะเข้าเต็มตัวเนี่ยผมทำเพื่ออิสราเอลหรือว่าทำเพื่อตัวเองเพราะมันก็จะตอบอเจนดาของอิสราเอลไปด้วยนะผมว่าสุดท้ายเนี่ยการโจมตีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบอลังการงานสร้างมากอาจจะเหลืออยู่แค่ว่าให้สหรัฐใช้ฐานทัพได้เต็มที่หรือว่าถ้าเกิดมีการส่งทหารจริงก็คงแค่จำกัดเขตมากๆผมก็คงคิดว่าในมุมของซาอุเขาคงจะมองในฐานะที่เขาเป็นผู้นำในโลกมุสลิมมากกว่าถ้าเข้าไปร่วมมือกับอิสราเอลโจมตีแม้ว่าโจมตีชีอะนะซึ่งเขาเป็นศัตรูกันนะแต่ผมว่าภาพมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดังนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะเข้าเต็มตัวแต่เขาอำนวยความสะดวกไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับคือกว่าจะกลับมาฟื้นได้ตอนนี้นะฮะแต่ละประเทศที่โดนคืออิหร่านก็ชัดเจนว่าเขาโจมตีแหล่งที่เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐคือคุณชักศึกเข้าบ้านเองคุณให้เขามาตั้งฐานทัพอิหร่านก็ต้องโจมตีตรงนั้นใช่ไหมครับใช่อิหร่านมีความชอบธรรมไหมครับในการทำแบบนี้เอาจริงๆถ้าพูดความชอบธรรมเนี่ยในสงครามเนี่ยมันไม่มีอะไรชอบธรรมตั้งแต่ต้นแล้วทั้งสองฝ่ายนะดังนั้นเนี่ยเรื่องความชอบธรรมเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่มุมมองแล้วกันแต่ถ้าถามผมอ่ะไม่มีใครชอบธรรมเลยในสงครามครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวิธีของแต่ละคนมันก็ต่างกันอิหร่านเขาก็พยายามที่จะโจมตีในสิ่งที่เขาโจมตีได้ก็คือทำให้ผลทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธของอิหร่านทำให้เศรษฐกิจนี่แหละไปกดดันคนทั้งโลกคนครึ่งโลกที่เรากำลังโดนอยู่อย่างเงี้ยพอกดดันทางเศรษฐกิจคนในแต่ละประเทศก็จะไปกดดันรัฐบาลซึ่งพอกดดันรัฐบาลเสร็จปุ๊บรัฐบาลพวกนี้แหละก็จะกดดันทางการทูตกับสหรัฐและอิสราเอลว่าให้คุณเลิกสักทีผมคิดว่านี่เป็นแท็กติกของอิหร่านเหมือนกันนะซึ่งมันก็จะดูประสบความสำเร็จหน่อยๆเหมือนกันนะเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นอิหร่านผมอยากลากในเกมให้มันยาวที่สุดเพราะยิ่งยาวผมยิ่งได้เปรียบแต่อเมริกาเนี่ยกับอิสราเอลเนี่ยควรจะต้องให้สั้นที่สุดซึ่งตอนนี้เหมือนเขาจะลงยังหาทางลงไม่เจอก็เลยคุยด้วยอะไรให้เขาหักหลังอิหร่านมา 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยก็น่าสิก็เลยจะไม่รู้จะทำยังไงในการเจรจาใช่ยิ่งเป็นทำที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันอย่างเงี้ยก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มันก็เลยยังหาทางออกไม่เจอซึ่งกลายเป็นว่าคนไทยเราซวยด้วยนะแบบเนี้ย
ยังมีเรื่องสงครามที่ยังได้คุยต่อนะครับในออนไลน์ของเรานะครับรวมไปถึงงูเห่าสีส้มนั่งร่วมกลุ่มกับภูมิใจไทยพี่เทพไทยมองอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาต่อกันที่ออนไลน์นะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับหมดเวลาของถกไม่เถียงที่ออกอากาศทางช่องวันนะครับเดี๋ยวไปคุยกันต่อในช่วงออนไลน์ครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android อยาก สัพเพเหระ เพระนี่บอกประเทศอื่นเขามีมาตรการหมดแล้วประเทศไทยยังไม่มีมาตรการอะไรเลย มันยังไม่มีครม.ด้วยปะเกี่ยวไหมพี่ ไม่ได้เกี่ยวหรอกคือถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นครม.คนละชุดเนี่ยมันใช่ละมันช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยแต่นี่ครม.มันชุดเดียวกันคือคุณอนุทินเป็นนายกแล้วรายชื่อครม.ก็ครึ่งหนึ่งก็ของเก่าทั้งนั้นมันทำได้หมดจริงๆมันไม่มีรอยต่อเขาไม่มี คนที่ต้องทำงานก็ทำอยู่ป่ะ ทำได้อยู่แล้ว คุณศรีศักดิ์คุณเอกนิติคุณสุ เขาเป็นต่ออยู่แล้ว เขาก็ทำกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมฮะ ใช่ ยังมีใครอีกบ้างครับที่มาจากชุดเก่าแล้วยังพี่เห็นว่ายังไม่ทำงาน มันก็ไม่มี ในการแก้ปัญหานี้ มันเราชุดเก่าก็ทำกันหมดแหละแต่เพียงแต่ว่านายกเนี่ยในฐานะเนี่ยผู้นำเนี่ยแกก็ต้องมีมาตรการต้องอะไรยังไงขึ้นมานำว่าจะมีมาตรการอะไรแล้วก็ให้คนปฏิบัติตามให้รัฐมนตรีก็มีสบกวอรูมอะไรของเขาเนี่ย ก็นั่นแหละก็ไม่เห็นมีมาตรการอะไรขึ้นมา ใช่ไม่เห็นมาตรการอะไรเลยคือตั้งมาก็เท่านั้นน่ะคือตอนนี้เราบริหารกันแบบปกตินะนี่คือการบริหารใช้กลไกปกติหมดเลย ไม่มีกลไกวิกฤตเลย แต่ประเทศที่คุณวารินอ่านเป็นกลไกวิกฤตหมดเลยนะเนี่ยนี่คือปัญหาแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอนุทินอีกแล้วอ่ะคือถ้าบ้านเมืองปกตินะผมว่าคุณอนุทินจะเป็นนายกที่ดีมากเพราะแกจะอำนวยให้กลไกมันเดินไปได้อย่างสะดวกแต่พอบ้านเมืองวิกฤตอะไรแกมีปัญหาทุกทีตั้งแต่โควิดมาแล้วน้ำท่วมหัดใหญ่แล้วก็มาถึงตอนเนี้ยแล้วก็ไม่รู้เราจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะเกิดทำขยายแฟรนไชส์บุกประเทศอื่นต่อมาแล้วมีวิกฤตต่อทำไงอ่ะมันวิกฤตนะตอนเนี้ยคือแกประเภทคุณอนุทินเนี่ยคือเอาตรงนี้ว่าแกไม่ได้แกก็ไม่ได้เป็นผู้นำทางความคิดทางอะไรแหละเอาดูที่ตอนในข้าวใหม่ๆเราก็เห็นเนี่ยแกมีปัญหาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็ถามว่าแกมีนโยบายแกว่าไม่แล้วแต่กองทัพว่าไงผมตามผมตามกองทัพไอ้กองทัพตัดสินใจยังไงผมสนับสนุนไอ้อย่างเนี้ยอยู่ทางการเมืองมันเสียหายคุณเป็นผู้นำคุณต้องให้นโยบายเขาว่าผมเอานี้แล้วกองทัพปฏิบัติตามผมอันนี้คือแกขี่กระแสกองทัพแกรู้ว่ากระแสกองทัพมันแรงไงตอนนั้นใช่ไหมความยอมรับผลโพล80-90%ไงแกก็ขี่กระแสแล้วก็มันได้ผลจากการกระแสขี่กระแสชาตินิยมรักชาติมาจนถึงผลการเลือกตั้งนี่แหละนี่ถ้าหากว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วเลือกตั้งกันตอนนี้นะผมว่าสนุกผมว่าสนุกแหละใช่แล้วปัญหาของคุณอนุทินก็เป็นอย่างนี้แหละอย่างที่คุณเทพไทยพูดใช่แกไม่มีนโยบายเลยตอนกัมพูชากลาโหมว่าไปต่างประเทศว่าไปแต่มีทหารมาพูดกับผมนะบอกไอ้ที่ให้กลาโหมว่าไปแล้วจะผมว่าอะไรใช่ผมต้องงงไงคือคุณต้องมีธงให้ผมว่าว่าจะให้ยิงถึงวันนี้ให้ยึดอันนี้หรืออะไรก็ว่าไปแต่นี่บอกกลาโหมว่าไปแบบกลาโหมไม่ใช่นายกอ่ะนึกออกไหมคือไม่ได้บริหารประเทศอ่ะเขาก็ไม่รู้ไงว่าจะทำยังไงก็พอตอนนั้นพอเหยียบกับระเบิดแกฉีกไอ้สัญญาสันติภาพนั่นเห็นไหมสุดท้ายแกต้องกลับมาอีกเห็นไหมล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงเนี่ยแต่ผมว่านายกถ้าปิดวาจาก็อาจจะเข้าท่านะเพราะถ้าเปิดวาจาแล้วมีแต่บวกมีแต่ลบไม่พูดจะมีแต่ลบเลยพูดไปแล้วเดี๋ยวเสียอีกโอเคเดี๋ยวเข้าอะไรนะครับครับ4 3 2 1ไปกลับมาติดตามถกไม่เถียงกันต่อนะครับอยู่กันออนไลน์กันต่อครับยังมีหลายเรื่องที่อยากชวนทั้งคุณอนาลโยและคุณเทพไทยพูดคุยกันนะครับในเรื่องของสงครามและเรื่องของการเมืองในประเทศด้วยเนี่ยนะครับ
ปากีสถานขอเป็นคนกลางแล้วครับตอนนี้จู่ๆก็จะมีข่าวนี้โผล่ขึ้นมานะครับว่าจะเป็นตัวกลางในการเป็นกาวใจให้กับสหรัฐและอิหร่านมาล้อมวงเจรจากันที่อิสลามาบาดเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งนะครับซึ่งนี่เป็นรายงานของ The Guardian นะครับที่บอกว่านายกเชบาสชารีฟเนี่ยพร้อมเปิดบ้านเป็นสถานที่จัดงานซึ่งสหรัฐเนี่ยก็เล็งส่งรองประธานาธิบดี JD Vance มาเป็นหัวหน้าทีมเจรจาแต่ฝั่งอิหร่านเนี่ยก็ยังคงตั้งแง่นะครับแล้วก็ยื่นคำขาดว่าไม่ขอร่วมโต๊ะกับคนสนิทของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นสตีฟวิทคอฟก็ดีนะครับทูตพิเศษประจำตะวันออกกลางหรือว่าเจเร็ดคูชเนอร์ลูกเขยตัวตึงของทรัมป์นะครับคือบทบาทของปากีสถานนะครับเดี๋ยว JD Vance เนี่ยภรรยาเป็นฮินดูนะอูชา Vance เนี่ยนะเราจะส่ง JD Vance ไปเดี๋ยวมันก็คงอยากจะไปซื้อปากีสถานมันก็คนนี้แหละที่ไปกรีนแลนด์อ่ะ ใช่แล้วไปบอกว่าจะซื้อกรีนแลนด์ จะซื้อกรีนแลนด์อ่ะยังไงฮะทำไมจู่ๆปากีสถานอาสาฮะโอมานไม่ดีตรงไหนครับก่อนหน้านี้คือโอมานคือตอนนี้อิหร่านเนี่ยนะครับคือไม่ไว้ใจแล้วไงฮะนี่ชัดเจนมากว่าไม่คุยแล้วแล้วคุณไม่มีสิทธิ์กำหนดว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่เราเป็นคนกำหนดแล้วตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าพอโอมานเขาคือสุดท้ายโอมานเขาอยู่ในกอล์ฟสเตทอ่ะใช่ไหมคือแต่ปากีสถานเนี่ยจะดีช่วงไงก็ยังเอเชียใต้ก็ยังคนคือยังมีความสนิทกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมว่าปากีสถานเนี่ยนอกจากสนิทกับสหรัฐในระดับหนึ่งแล้วก็สนิทกับจีนด้วย ผมว่ามันเป็นบทบาทที่ดีนะอ่านที่ทวิตที่ท่านนายกปากีพูดเนี่ยมันไม่ใช่การฉวยโอกาสนะแต่ผมรู้สึกว่านี่เป็นการแสดงบทบาทในการเปิดพื้นที่ให้มีการเจรจากัน เพราะว่าสุดท้ายผมยังเชื่อเหมือนเดิมว่าเมื่อสงครามมันจะเกิดขึ้นยังไงอ่ะการจบสงครามให้ดีที่สุดมันคือการเจรจากันเพราะมันจะหาเงื่อนไขที่แต่ละประเทศพอยอมรับได้เพื่อให้เลิกกันไปก่อนหน้านี้เรามองจีนอินเดียใช่ไหมครับเพราะว่าเขาอยู่ในบริกส์เหมือนกันรัสเซียนะครับแต่ปากีโผล่มาจากไหนฮะเพราะว่าประเทศเหล่านั้นประเทศมหาอำนาจซึ่งผมรู้สึกว่ามันจะมีความขัดแย้งกับมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีส่วนร่วมในความขัดแย้งในอย่างชัดเจนก็คือสหรัฐอเมริกาแต่ปากีสถานถ้าพูดตรงๆก็เป็นประเทศระดับเราอ่ะใช่ไหมประเทศเล็กๆเป็นตัวกลางให้แล้วให้พวกมหาอำนาจมาคุยกันผมว่าทุกคนน่าจะสบายใจมากกว่าเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าปากีก็คงไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะว่าปากีก็คงไม่สามารถไปก่อเรื่องที่ไหนได้ก็คงไม่สามารถไปสอดอเจนดาของตัวเองได้ปากีมีนิวเคลียร์ไม่ใช่เหรอฮะตอนนั้นที่ทรัมป์ออกมาอ้างว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสงครามที่เขาสามารถยุติได้เขาควรจะได้โนเบลเลยนะเพราะว่าเขาทำให้อินเดียกับปากีสถานเนี่ยหยุดทะเลาะกันได้แต่ความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือทั้งสองประเทศนี้มีอาวุธนิวเคลียร์ใช่แต่ว่าในทางกลับกันปากีก็จะไม่มีส่วนร่วมโดยตรงกับความขัดแย้งนี้ทั้งในอิสราเอลทั้งในสหรัฐหรือว่าในอิหร่านเองเขาอาจจะเป็นคนนอกแบบฟอนต์โรอ่ะคนนอกแบบอยู่ใกล้กว่าเราหน่อยไม่ใช่ใกล้เฉพาะภูมิศาสตร์อย่างเดียวใกล้ในฐานะความสัมพันธ์ด้วยดังนั้นเนี่ยถ้ามุมเนี้ยผมว่าไปปากีดีแล้วก็สำคัญก็คือว่าผมพูดเหมือนเดิมแหละผมเชื่อว่าตอนนี้ถ้าในทางการเมืองอ่ะคือปกติแล้วผู้นำประเทศเวลาจะสื่อสารอะไรเขาต้องคำนึงถึงการเมืองในประเทศแล้วตอนนี้อิหร่านเพิ่งเปลี่ยนระบอบใหม่ถ้าจะมาแสดงความอ่อนแอว่าฉันจะยอมรับในการแสดงว่าฉันจะไปเจรจากับผู้ลุกลานอย่างสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยมันน่าจะพังพอสมควรดังนั้นผมเชื่อว่าในทางที่เขาประกาศออกมามันต้องประกาศอย่างนี้แหละแต่เชื่อว่าข้างหลังเขาคงต้องมีทางหาทางคุยกันเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าสงครามมันเดินขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับอิหร่านอยู่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอิหร่านใช้โอกาสเนี้ยให้เป็นประโยชน์ในการที่จะหาเงื่อนไขหาเทอมในการหยุดสงครามให้ดีที่สุดเสียเปรียบน้อยที่สุดในการสู้กับมหาอำนาจในทางทั้งการทูตและการทหารอย่างเงี้ยผมว่าเขาน่าจะใช้เวทีนี้ให้เป็นประโยชน์หรืออย่างน้อยสุดถ้าปากีอยากจะไม่อยากจะแบบเสียเปรียบมากปากีลองดึงใครมาเพิ่มได้ไหมล่ะแล้วให้สหรัฐโอเคถ้าโอเคปุ๊บคุณมี2ฝ่ายผมมี1ฝ่ายผมเสียเปรียบผมชวนใครมาเจรจาเพิ่มก็อาจจะดีกับปากีก็อาจจะดีกับอิหร่านก็ได้นะคือเขากำลังตั้งคำถามพี่เทพไทยว่าผู้นำทั่วโลกเนี่ยไม่มีบรรทัดฐานเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยอิสราเอลกับอเมริกาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ไปโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนด้วยซ้ำโรงเรียนที่มีน้ำที่มีเด็กแล้วครูเสียชีวิต160กว่าคนเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นรัสเซียทำเนี่ยจะโดนประณามแน่นอนแล้วก็ขนานเสียงกันเลยนะครับนี่คือมันเป็นโลกที่ก็มันอเมริกามันใหญ่ที่สุดในโลกมันเป็นเจ้าโลกไงมันเป็นเจ้าโลกมันใหญ่ที่สุด
แล้วก็มันทำอะไรก็ได้ไงใช่ไหมล่ะ ครับ คือรอบนี้นี่ผมจะเป็นคุณอนุทินนะผมว่าผมจะเป็นคุณผมเสนอตัวเลยเพราะไหนๆก็โดนัลด์ทรัมป์มาเสือกเราวันที่เราทะเลาะกับกัมพูชามันก็เสือกจะขอเป็นคนกลางอันนี้แก้ผิดเลยมันเสือกกับอิหร่านมากูขอเจ็บเป็นคนกลางไหนรัฐบาลนี้ก็โดนกล่าวหาว่าทำให้ราคาน้ำมันแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ไหนจะแย่งซีนไปเลยนี่ผมว่าถ้าเต้เป็นนายกเต้เอานะผมว่าเต้เอาเลยนะเป็นตัวกลางไกลเกลี่ยเลยประกาศเลยเดี๋ยวพี่เทพไทยเนี่ยถนัดอ่านภาษากายนะครับผมอยากให้ไปดูที่ทรัมป์แถลงล่าสุดสักนิดหนึ่งก่อนนะครับที่บอกว่ากำลังเจรจากับอิหร่านคือพูดเองเองนะครับอิหร่านเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้นเลยนะครับอยากให้ดูคลิปนี้ของทรัมป์จังเลยครับไปดูว่าที่ทรัมป์บอกว่าได้ของขวัญที่มีมูลค่ามหาศาลจากอิหร่านเช้าวันนี้เนี่ยมันคืออะไรไปชมกันหน่อยครับ Success, as you know, in Iran. We had one in Venezuela, and now we're having one in Iran. They have no Navy left. They have no Air Force left. They have no anti-aircraft equipment left, no radar left, no leaders left. The leaders are all gone. Nobody knows who to talk to. But we're actually talking to the right people, and they want to make a deal so badly. They're going to make a deal. They did something yesterday that was amazing, actually. They gave us a present, and the present arrived today. And it was a very big present worth a tremendous amount of money. It was oil and gas related, and it was a very nice thing they did. But what it showed me is that we're dealing with the right people. We killed all their leadership, and then they met to choose new leaders, and we killed all of them. And now we have a new group. And we can easily do that, but let's see how they turn out. We have really regime change, success. คือเต็มไปด้วยความย้อนแย้งครับคุณอนาลโยตกลงคุยกับใครฮะไม่รู้เหมือนกันมีคนแซวบอกว่าคนที่คุยเนี่ยเผลอๆเป็นสายของมอสซาดแอบมาคุยหรือเปล่าเพื่อดึงหรือเปล่าคนไม่รู้เหมือนกันนะคืออันนี้เราก็ไม่รู้จริงว่าคุยกับใครแต่ว่าแล้วปัญหาของอาจจะไม่ใช่ปัญหาคือระบบของอิหร่านเนี่ยเขาไม่เหมือนที่อื่นประธานาธิบดีเขาไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจ 100% IRGC ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคนไม่ถูกคนอ่ะมันก็ไม่เกิดผลอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้การคุยเนี่ยหนึ่งก็คือเรายังไม่รู้ว่าเขาคุยกับใครนะสองก็คือว่าคุยกันแล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ผลหรือเปล่าเพราะสุดท้ายเนี่ยคนเคาะสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นผู้นำสูงสุดซึ่งเราก็ยังไม่รู้อีกว่าผู้นำสูงสุดเนี่ยเขามีนโยบายอะไรในใจดังนั้นเนี่ยมันก็ยังผมว่ามันยังมีความเบลออยู่มากพอสมควรอ่ะตอนนี้จนกว่าเราจะเห็นภาพลักษณ์หรือเห็นภาพของการเจรจาที่แท้จริงแล้วก็อย่างไอ้ที่บอกวันตอนแรกมี6ข้อใช่ไหมตอนนี้มี15ข้อแล้วเท่าที่อ่านดูเอาผมพูดตรงๆนะอ่านรู้แล้วแหมคุ้นๆเหมือนกับที่รัสเซียยื่นข้อเสนอให้ยูเครนเลยเป็นข้อเสนอที่แบบว่าผมเป็นอิหร่านหรือผมเป็นยูเครนผมก็ไม่เอาอันนี้มันก็ดูเป็นการเซตเงื่อนไขที่ค่อนข้างแรงพอสมควรแต่ถ้ามองในแบบโลกสวยหน่อยก็คือว่าเป็นการเคลมไม่เยอะก่อนแล้วเวลาเจรจาจะได้ลดลงมาก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันแต่สุดท้ายเนี่ยแต่ผมว่าเขาประเมินอิหร่านต่ำไปนะฮะอิหร่านไม่ใช่เวเนซุเอลาและอิหร่านไม่ใช่กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางนะฮะแน่นอนเอาอย่างง่ายๆเลยนะแค่คือผมรู้สึกว่าถ้าสหรัฐหยุดสงครามก่อนที่จะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสน่ะมันจะสวยกว่านี้แต่พอปิดช่องแคบฮอร์มุสผมว่าสหรัฐไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับสถานการณ์นี้สิ่งที่ตอบได้ชัดเจนเลยก็คือว่าอเมริกาเอามาแต่เรือทุกเครื่องบินแล้วก็เรือที่คุ้มกันเขาไม่ได้เตรียมกำลังอย่างอื่นเลยดังนั้นเนี่ยพอเกิดการปิดช่องแคบฮอร์มุสแล้วเกิดว่าเฮ้ยเราต้องใช้นาวิกโยธินหรือเปล่าเราไปลากมาจากโอกินาวาแล้วเรือพวกนี้มันไม่ได้วิ่งแบบเครื่องบินวิ่ง2 สัปดาห์กว่าจะมาถึงเนี่ยกว่าจะมาถึงก็น่าจะสุดสัปดาห์นี้นักข่าวจี้พีทเท็กเซตรัฐมนตรีสงครามเนี่ยไปต่อไม่ถูกเลยนะตอบแบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ beat around the bush อ่ะคือแบบไม่เข้าเรื่องอ่ะตอบแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันเกิดขึ้นผมก็คิดเอาเองนะว่าเผลอๆสหรัฐอเมริกาเริ่มสงครามเนี้ยแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบจู่ๆก็เริ่มเลยโดยยังไม่พร้อมเหมือนกับว่าเขาอาจจะเห็นโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราก็นึกไม่ออกนะอาจจะเป็นโอกาสในการสังหาร47 คนแรกของการประชุมที่ของผู้นำอิหร่านนั้นก็ได้แต่นั้นก็ตามในความไม่พร้อมของสหรัฐเนี่ยมันทำให้เริ่มสงครามได้แต่จบสงครามยากและปัญหาที่สำคัญของสหรัฐเนี่ยคือคุณต้องจบสงครามยังไงให้ตัวเองดูดีด้วยเพราะว่ามันมีผล2 อย่างนะผลในการเมืองในประเทศและผลในการทูตระหว่างประเทศแล้วสหรัฐเนี่ยทำลายเพื่อนเล่นงานเพื่อนมาตลอดในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่แปลกหรอกที่จะไม่มีใครชอบแล้วถ้าเกิดสหรัฐทำลายตัวเองรอบนี้อีกผมจะไปกันใหญ่ภาษากายเป็นไงบ้างครับทรัมป์เมื่อกี้ผมว่า
ผมว่าเขาคุยกับตัวเองนะ คุยกับตัวเอง คุยกับใครก็คุยกับตัวเอง ผมดูอาการนะ ใช่ไหม แล้วก็คุยกับตัวเอง แล้วก็มีคนบอกว่าน้ำเสียงก็แผ่วไปเลยนะ ใช่ ดูไม่ค่อยเชื่อมั่นอ่ะ เขาคือผมว่าเขาประเมินผิดพลาดนะที่คุณอนุรยว่าเนี่ยก็คือว่าอนาลโยว่าเนี่ยก็คือว่าเขาคิดว่าการ เหมือนชื่อรัสเซียเลยอนาเยโลว่า ก็คือว่าเขาก็คิดว่าอิหร่านรอบนี้เนี่ยนะที่เขาไม่ได้ผมว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวมากเขาคิดว่ามันจบเร็ว คือเขาคิดว่าพอเขาสังหารผู้นำได้มันจบไงเด็ดหัวได้แล้วมันจบ มันเหมือนกับเวเนซุเอลาที่พอเขาจับประธานาธิบดีเขาได้ปั๊บในทุกอย่างมันก็อยู่ในมือเขาหมด อันนี้ก็เหมือนกันเขาฆ่าตายหมดแล้วพวกนี้ก็ยอม คนอเมริกายังงงเลยว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามตรงไหน คือนี่คือทำตามใบสั่งของอิสราเอลอะฮะ เขาก็เป็นบัดดี้เป็นคู่หูกันเลยนะเนทันยาฮูกับโดนัลด์ทรัมป์เห็นไหมเป็นปีเป็นคุยบ้านเราก็เรียกเป็นนายคอไกคางเลยนะหมายความว่ารับลูกกันเลยอ่ะเขาไม่ทำตามกฎของสหประชาชาติเนี่ยมองเขาเป็นผู้คุกคามหรือเป็นผู้ก่อการร้ายบ้างได้ไหมครับ อันนี้แหละผมว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งอันดับแรกก็คือว่ารางวัลโนเบลเนี่ยผมว่าเฟลไม่ได้อยู่แล้ว หรือให้อะไรดีไหมฮะตอนนี้จะได้หยุดสงครามผมว่าให้ก็โดยคนประท้วงกันทั่วโลก ผมว่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็เป็นผู้ร้าย แล้วในที่สุดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะถูกจับเป็นอาชญากรสงครามจะยุ่งอีกนะเนี่ยใครนี่ถ้าหากว่าเป็นสังคมโลกผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าสังคมไทยมันจะมีมือดีนะไปร้องแล้วเนี่ยร้องแล้วแหละ EU NATO เทแล้วไม่ใช่เหรอฮะคือมันก็น่าจะเทอยู่เพราะว่าลองนึกสภาพว่าปีที่แล้วอ่ะบอกว่าพวก EU พวก NATO คือภาระของผมคุณใช้จ่ายมากแล้วเล่นงานดาบ2ด้วยทาริฟเล่นงานดาบ3ด้วยบอกว่าเรื่องกรีนแลนด์แล้วตอนนี้บอกว่าเฮ้ยพอช่องแคบฮอร์มุซเราเตรียมตัวไม่ทันมาช่วยกันหน่อยแล้วใครจะมาคือไม่มีใครมาคืออันนี้พูดตรงๆนะผมพูดอาจจะฟังดูตลกนะแต่ผมก็เชื่ออย่างที่ผมพูดนะคือผมว่าทรัมป์ควรจะไปเทคฮอร์โมนอะแกวัยทองอ่ะบางทีแกป่วยเชื่อผมแกคนบ้าคนป่วยคุณอเมริกาเนี่ยแกเลือกคนบ้ามาเป็นไงแล้วจริงๆนะแกบ้าจริงๆแล้วเราไม่บ้าได้ไงคุณดูคุณเขาเล่นงานเวเนซุเอลาได้เสร็จเขามาเล่นหน้าอิหร่านใช่ไหมแล้วก็ต่อคิวแล้วนู่นคิวบาแล้วก็จะล่ออีกนู่นก็บอกต่อถัดไปก็คิวบาอีกเห็นไหมไปตัดไฟเขาอะนั่นแหละคือผมว่าเนี่ยคือมันโจรนะอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะประชาคมไหนเขาจะยอมรับล่ะ EU จะเอาเหรอ NATO จะเอาเหรอแบบเนี้ยแล้วรัฐบาลเราเอาไงดีเจอรัฐบาลอเมริกาแบบนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลยไปแบบจะทำแบบอะไรอะทำอันวาอิบราฮิมอเมริกาอิหร่านคูอยู่เนี่ยนะที่ให้เรือก็มาเติมน้ำมันอะไรเนี่ยนะเห็นไหมอิหร่านคูอยู่นะครับต้องวางตัวนี่แบบถ้าผมสนิทกับคุณไม่ใช่สนิทผมถ้าเจอคุณอนุทินเนี่ยผมจะบอกเลยนะไหนก็ไหนแล้วเนี่ยก็เสนอตัวไปเลยเป็นคนกลางจะได้มี Bangkok Declaration สักหน่อยนะคือตอนนี้คะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ยดิ่งสุดเลยนะครับรอยเตอร์สกับ Ipsos นะครับไปทำสำรวจมาคะแนนการทำงานของทรัมป์ตอนนี้เนี่ยลงมาอยู่ที่ 36% จากเดิม 40% ในสัปดาห์ก่อนซึ่งถือว่าต่ำสุดแล้วนะครับตั้งแต่ที่เข้ามาในสมัยที่ 2 แล้วคนอเมริกา 61% เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการโจมตีอิหร่านนะครับมีเพียงแค่ 35% ที่สนับสนุนซึ่งมันก็ขัดกับภาพลักษณ์ที่ทรัมป์เคยหาเสียงไว้ว่าจะไม่พาอเมริกาไปติดลมสงครามโง่ๆนะครับส่วนความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจเนี่ยลงเหลือเพียง 29% ซึ่งต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของโจไบเดนแล้วด้วยเหมือนกันนะครับปีนี้จะมี midterm election จะมีเลือกตั้งกลางเทอมจะเปลี่ยนหรือจะดัดสันดานทรัมป์ได้ไหมครับผมว่าถ้าทำฉลาดนะคือหรือว่าคือปัญหาเอางี้ผมเจออาจารย์ปริธานเมื่อวานอาจารย์ปริธานแกจะเล่าอย่างนี้ว่าแกรู้จักกับนักการทูตที่ inner circle ระดับหนึ่งอ่ะแกไปคุยกับเพื่อนแกบอกว่าเนี่ยทรัมป์ 1.0 นะทรัมป์ยังเอาแบบเทคโนแครดเอาอะไรเงี้ยพูดให้แบบคุณสุภจีคุณศรีหศักดิ์เนี่ยมาล้อมรอบตัวมันมีแล้วก็ยังแย้งกันได้สังเกตว่าทรัมป์ 1.0 ยังทำอะไรเป็นแพทเทิร์นนะไม่ว่าเขาจะแรงพอสมควรแต่ทรัมป์ 2.0 อ่ะเขาเอาพวกนี้ออกหมดเลยแล้วก็ล้อมรอบด้วยคนแบบใช่ครับนายครับดีครับทำอะไรครับก็คือว่าเอามีแต่พวกเฉลี่ยใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าพอทำไปปุ๊บก็มีแต่คนล้อมรอบแล้วทำไปพอมันเกิดผลอะไรขึ้นมา
ก็เลยอ้าวแล้วทำไมพวกคุณไม่เตือนผมก็แบบนี้ที่จู่ๆมาแวดพีทเฮสเซตว่าคุณไปเองเหรอไม่บอกให้ผมบุกอิหร่านแล้วผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหน้าเหวอสิหน้าเหวอคือรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้เนี่ยเป็นอดีตทหารใช่ไหมครับแล้วก็เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ทาง Fox เขียนหนังสือแต่คือมาเป็นรัฐมนตรีสงครามอ่ะเขาก็เปลี่ยนชื่อ Department of War แล้วนะที่ประเทศไทยไม่ใช่เป็น Department of Defense ใช่ไหมครับเป็น Department of War ก็เป็นรัฐมนตรีสงครามแต่ออกมาอ่านแต่ละครั้งนี่คือเป็นการอ่านโพยแล้วมันเป็นการแสดงอะครับคือแล้วเขามีการวิเคราะห์ไปไกลถึงขั้นว่าทรัมป์เนี่ยเขา obsess หรือว่าแบบว่าหลงไหลรองเท้ามากคือถ้าเกิดใครใส่รองเท้านี่พี่ใส่มาไม่รู้กล้องจับได้หรือเปล่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรองเท้าให้พี่เดี๋ยวนี้เลยทรัมป์เขาจะมีเทสของเขาเรื่องรองเท้าแล้วทีนี้มาโกรูบิโอก็ดีนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมครับของเขาแล้วก็พีเท็กเซตแล้วก็เจดีแวนซ์ทุกคนเนี่ยเขามีตัดภาพให้ตอนที่นั่งอยู่ในทำเนียบไงรองเท้านี่มันโอเวอร์ไซส์อ่ะมันใหญ่กว่าเท้าพวกนี้แต่พวกนี้ก็ต้องฝืนใส่เพราะว่าดูนั่นทำให้มาใช่ครับนาย โอ้เถียงนายไม่ได้มีแต่คุณพลอยพยักอะไรชิบหายประเทศจะเจ๊งอันนี้มันจะเจ๊งอยู่เลยผมนึกว่ามันมีแต่ประเทศไทยนายคนบ้าเนี่ยมันมีอเมริกาบ้าด้วยเนี่ยเลยผมก็แปลกใจว่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจริงๆนะครับเขาเป็นมาครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็แพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วคนอเมริกาอเมริกายังเลือกเข้ามาอีกในรอบ2เนี่ยผมว่าโอ้โหมันหนักมากอะเนี่ยแต่ตรงนั้นผมก็ไม่แปลกใจนะที่เขาชนะเพราะกำมลาก็ไม่ไหวไงใช่ไอตอนนั้นโอ้โหใช่ทั้งไบเดนทั้งกำมลาแฮร์ริสมันแย่จริงมันแย่จริงๆนะแต่มันคือมันเป็นแบบว่าเลือกระหว่างอันแย่กับแย่เขาก็โอเคเราแย่ก็เจอได้เฉพาะหน้าแล้วตอนนี้ก็เลือกแย่ใหม่บ้างแต่ปัญหาของรอบนี้คือมันแย่กว่าที่คิดแล้วมันแย่ว่าตอนหาเสียงสัญญากับผมว่าผมไม่เอาแล้วสงครามจะพาทุกคนกลับมาเรามาจะมาเจริญรุ่งเรืองดีกว่าแต่ตอนนี้ก่อสงครามแล้วบอกว่าจะก่อสงครามอย่างต่อเนื่องด้วยให้ผมคิดนะผมคิดว่าน่าจะโดนผู้นำอิสราเอลเนี่ยปั่นหัวว่านี่ไงตั้งบอร์ดออฟพีซสิแล้วเดี๋ยวกาซาเนี่ยถล่มเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นโอกาสเป็นมหาศาลมันอย่างกับโครงการเรียลเอสเตทอ่ะพี่ที่เขาจะไปทำเป็นริเวร่าในตะวันออกกลางอ่ะที่เอาอินโดล่าสุดไม่จ่ายเงินแล้วนะ1,000 ล้านบอกว่าแล้วก็เขาบอกว่าคุณไม่ได้เอาไปช่วยปาเลสไตน์เขานักธุรกิจอสังหาไงพูดเรื่องนี้มันก็เข้าหัวเขาใช่ไงมันเห็นเงินอยู่ข้างหน้าไงว่าถ้าเกิดจะพัฒนากาซาขึ้นมาให้เป็นแบบเมืองใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังคิดแบบนักธุรกิจอยู่แหละใช่แล้วก็มีนิดนึงนะคืออย่างเงี้ยแล้วมิดเทอมกำลังจะมาเนี่ยถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเช่นถ้าริพับลิกันเสียไปสักสภาหนึ่งอ่ะผมว่ามันจะเป็นสัญญาณที่น่ากลัวเหมือนกันนะคืออย่างอเมริกันเนี่ยเรื่องเลือกตั้งมิดเทอมมันเป็นการส่งสัญญาณการเมืองที่แรงมากมันแล้วถ้าเกิดว่าริพับลิกันเสียสภาไปอย่างเงี้ยยิ่งจะเป็นสภาสูงอย่างเงี้ยโอ้โหริพับลิกันต้องคิดใหม่แล้วว่าอีก2 ปีจะทำยังไงแล้วคืออีก2 ปีเนี่ยถ้ากู้สถานการณ์กลับมาไม่ได้เนี่ยโอ้โหเดโมแครตจะกลับมาหรือมันอาจจะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีตัวใครแต่ถ้าเกิดว่าเราหลับตาตอนนี้แล้วคนอเมริกันเห็นหน้าทรัมป์อ่ะแล้วรู้สึกว่าก็เหมือนกับไอ้แบดกับแบดอะไรก็ได้แรกที่ดีทุกคนที่มาดีกว่าทรัมป์หมดไงมันจะเป็นอย่างนั้นไปอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นมันจะกลายว่าทรัมป์จะโทษนะทรัมป์อาจจะบ้ากว่าเดิมหรือเปล่ายังไงก็แพ้แล้วเราลุยแหลกกว่าเดิมผมจะไปกันใหญ่นะคือระดับอภิมหาของโลกและบ้าแบบนี้เนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยสังคมโลกอยู่ยากนะเนี่ยอินโดบอกเลยครับไม่จ่ายแล้ว1,000 ล้าน1,000 ล้านก็แพงไปใครจะจ่ายที่จะไปเข้าไอ้บอร์ดออฟพีซของเขาเนี่ยฮะประสิทธิภาพนะครับผมมีการเมืองไทยมาหน่อยนะฮะขั้นรายการในช่วงนี้งูเห่าสีส้มครับไปนั่งรวมกลุ่มกับภูมิใจไทยวันนี้ที่สภานะครับจะดูภาพกันหน่อยนั่งแล้วเหรอปรากฏภาพสุดฮือฮาครับคุณสุริยาวงอารีฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเขต7ของอุดรธานีนะครับพรรคประชาชนเนี่ยไปร่วมการประชุมไปนั่งรวมกลุ่มอยู่กับสสของพรรคภูมิใจไทยในแถวหลังของห้องประชุมนะครับซึ่งก็ไปนั่งข้างๆกับคุณอดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์นะครับสสอุดรเหมือนกันที่เคยสังกัดพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็ย้ายมาภูมิใจไทยนะครับไงดีฮะก็จะให้เขาไปนั่งไหนเพราะว่าก็มาบวกเพราะว่าไปอยู่นั่งพักส้มก็แช่แข็งไปแล้วฟีดไปแล้วใช่ไหมล่ะก็กองมาเนี่ยเราก็ยกมือให้กับคุณอนุทินไงแล้วก็นี่ก็ส.บ้านเดียวกันก็คงรู้จักกันอุดรธานีแล้วเมื่อยกให้คุณอนุทินก็มาอยู่กับพรรคคุณอนุทินเนี่ยเพียงแต่คุณอนุทินแกไม่ยอมรับแค่นั้นแหละเมื่อก่อนนักข่าวถามแต่ไม่ทราบไม่รู้เรื่องก็จะยกให้มีอยู่มันจะยกใครในโลกนี้มีของฟรีเหรอคุณวีไม่มีของฟรีหรอกใช่ไหมก็นี่อะไรมาก็ต่อไปก็อยู่พรรคนี้แหละผมว่านะดูมีความสุขไหมครับเนี่ย
ผมว่าแกกลับบ้านได้แล้วยังก็ไม่รู้เนี่ย กลับไปได้คุณจะตรงคือถ้าหากว่า แกไปเป็นงูเห่าตอนกลางเทอมปลายเทอมอะไรเนี่ยนะก็อาจจะอธิบายกับประชาชนได้ว่าผมอยู่มาครึ่งเทอมแล้วผมดูไม่ไหวแล้ว ผมจำเป็นต้องออกอะไร อันนี้แกวันแรกเลยโหวตนายกแกเป็นงูเห่าเลยยังอธิบายยากมากคราวนี้ก็ต้องดูว่าที่ผ่านมาแสดงว่าแกขออาศัยว่าให้พรรคอยู่กับพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยนะเพื่อใจมาเป็นเข้าสภาแล้วแกก็ผมว่าแกคิดตั้งแต่วันที่หาเสียงจนวันสุดท้ายว่าได้มาป้าให้กูได้เหอะกูก็อาจจะไปแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะขอสสสมัยเดียวพอ อะไรเงี้ยหรือไม่กูอยู่กับคุณสมัยเดียวต่อไปกูก็ไปอยู่พรรคอื่นพรรคอื่นเนี่ยคือ ถ้าไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยมันอาจจะตกได้ไงผมอยู่พรรคน้ำเงินเนี่ยโอ้โหเครือข่ายน้ำเงินเนี่ยกระสุนดินดำก็พร้อมอัดฉีดทรัพยากรเพียบนี่ดูนี่นะที่อะไรนั่งใกล้ๆเนี่ยไทยสร้างไทยใช่ไหมแต่ว่าไทยสร้างไทยเมื่อก่อนมาอยู่เห็นไหมล่ะก็ได้กันเลยแล้วผมว่าคุณสมบัติของงูเห่าเนี่ยคืองูเห่าเป็นสัตว์เลือดเย็นใช่ไหมเขาไม่กลัวความเย็นนะคุณจะแค่แข็งเท่าไหร่ก็ไม่มีผล ไม่กลัวใช่ไหมเขาไม่กลัวความเย็นก็แต่ผมว่าเป็นมูฟที่ดีนะถ้าอันนี้ผมชื่นชมคนที่ดึงเขาให้เป็นงูเห่าได้ตั้งแต่วันแรกคือเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคประชาชนอย่างสิ้นเชิงเลยนะว่านี่เพิ่งเลือกวันแรกพวกนั้นเกิดงูเห่าแล้วเหรอเอาแค่คนเดียวเนี่ยก็พอแล้วมันก็จะเกิดคำถามไปตลอด4 ปีข้างหน้าว่าเดี๋ยวจะมีเห่าอีกรอบหรือเปล่าเดี๋ยวจะเห่าเมื่อไหร่จะเห่ากี่คนแล้วไปกันใหญ่ผมว่าเป็นมูฟที่ฉลาดเหมือนกันลงทุนมันไม่ได้ข้อก่อนนะคืออันนี้มันเป็นเขาเรียกเป็นเคสสาธิตเคสสตัดดี้ว่าใครมาจะมาแต่วันแรกได้รับการดูแลดีไหมไอ้จากที่เป็นกราคาวว่ามี20 โลแล้วก็ดูแลเดือนละ4 ขีดอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีก็พัฒนาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการให้เห็นว่าอันนี้ต่อไปไปโฆษณาได้ก็จริงเว้ยไอ้จริงคุณเห็นไหมของผมเห็นไหมเขตผมเห็นไหมมีโครงการไปลงเยอะแยะผมได้ดูแลอะไรเงี้ยจริงต่อไปวัวมันจะมาเรื่อยๆไงมันจะดึงมาเรื่อยๆเป็นคุณชายเป็นพรีเซนเตอร์ใช่อันนี้แหละผมว่านะปัญหาของรัฐธรรมนูญนี่แหละคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเป็นสสเนี่ยนะรัฐธรรมนูญปี 4050เนี่ยหมายความว่าใครก็ตามถ้าหากว่าพรรคขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือจากออกจากสสเนี่ยนะพ้นจากสมาชิกเลยถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ความเป็นธรรมคุณไปฟ้องศาลถ้าศาลคุ้มครองคุณก็ไปหาพรรคได้ภายใน30 วันแต่อันนี้เนี่ยไม่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยคือหมายความว่าพอพรรคไล่ออกปั๊บคุณก็ไปหาพรรคใหม่ได้ทันทีมันก็เลยเห็นวัฒนธรรมคนที่อยากจะให้พรรคไล่ไอ้อย่างเนี้ยถ้าพรรคไล่มันก็เข้าทางก็มาอยู่พรรคอื่นเนี่ยก็มาอยู่ภูมิใจไทยมันก็สบายใช่ไหมล่ะแล้วก็นี่พรรคส้มเขาก็ไม่รู้ทำไงจะไล่เขาเข้าทางเขาก็เลยทำไงก็แช่แข็งไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะทำไงเพราะแช่แข็งก็ไม่รู้มันจะมีประโยชน์อะไรเขาเป็นภาระโหวตก็ไม่โหวตให้อยู่แล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอไงมันต้องแก้เนี่ยไหนๆก็ประชามติ21 ล้านให้แก้แล้วก็ช่วยแก้จุดนี้ด้วยคือหมายความว่าถ้าสสคนไหนก็ตามเพราะอะไรเนี่ยอย่างคนเนี้ยมันได้มาเพราะผมว่า 80% ของคะแนนที่ได้นะเพราะเขาอยู่ส้มไงเพราะเขาเลือกส้มไงสสส้มเนี่ยผมว่าเกือบ 100% นะที่เลือกมานะเพราะเขาเลือกพรรคส้มและคุณได้มาเพราะคุณเป็นตัวแทนพรรคส้มอยู่ในเขตเลือกตั้งบางคนก็ไม่รู้จักเลยซ้ำไปเอาอย่างนี้อย่างกรุงเทพเอาเขตคุณวีรู้จักไหมล่ะไม่รู้จักไม่รู้จักเลยเห็นไหมส้มหมดทั้ง33 เขตเขาเลือกเพราะพรรคเพราะฉะนั้นคุณจะมาอ้างเอกสิทธิ์ส่วนตัวอะไรไม่ได้หรอกแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าพรรคไล่ออกจากพรรคเนี่ยนะคุณต้องหมดสมาชิกภาพไปใช่ไหมอันนี้แหละผมว่ารัฐธรรมนูญปี 60ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอครับเป็นรัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญเลี้ยงงูเห่าก็ถูกนะที่คุณเทพไทยพูดเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วกลไกนี้มันทำให้งูเห่าเกิดขึ้นเยอะขึ้นมันก็ทำให้แบบมันก็ช่างกิโลขายง่ายขึ้นแล้วไอ้ผลประโยชน์เนี่ยมันก็วนเวียนในสภามากขึ้นแล้วไม่ต้องไปโทษใครมันโทษรัฐธรรมนูญแหละแล้วตอนนั้นก็ออกแบบรัฐธรรมนูญเพราะว่าเขาอยากตั้งรัฐบาลแบบนั้นไงแต่ว่าพอมันประมาณตอนนี้สถานการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันควรต้องแก้ได้แล้วไม่ใช่อะไรด้วย 70% ประชาชนโหวตให้แก้มันไม่มีข้ออ้างอื่นแล้วมันก็เรียกมันเป็นทำให้การเมืองเขาเรียกว่าเป็นการเมืองน้ำเน่ามันเล่าอยู่แล้วไหมคราวก่อนเห็นไหมล่ะพรรคพลังประชารัฐที่ผู้กองธรรมนัฐบอกไปไหว้วอนช่วยไล่ผมหน่อยผมจะไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยอะไรกินไม้อะไรช่วยไล่ผมหน่อยพอไล่เสร็จพอคิดจะยุบเจรจากันได้เอายุบพรรคโน้นมันกลับมาอีกอย่างนี้มันถอยเข้าถอยออกอย่างนี้มันได้ยังไงการเมืองมันไม่ได้หรอกผมว่านะอันเนี้ยต้องแก้เลยแหละแต่คนเลือกก็ยึดติดที่ตัวบุคคลมากกว่าพรรคไหม
ไม่แบบแล้วแต่พักไงถ้าประเภทบ้านใหญ่เนี่ยเขาเลือกเพราะคนแต่ว่าอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขาเลือกเพราะพรรคเขาเลือกเพราะอุดมการณ์พรรคอย่างพรรคประชาธิปัตย์คะแนนที่เขาได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากกระแสคุณอภิสิทธิ์พอคุณกลับมาเห็นไหมคะแนนเขาได้3-4 ล้านคุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่ก็ได้900,000อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันแล้วแต่พรรคอย่างพรรคคุณธรรมนัสเนี่ยเราก็เห็นนี่ปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้แค่2 คนไงอันแสดงว่ากระแสพรรคเขาไม่มีเขาเอาประเภทมือปืนระดับทีมชาติยิงแม่นเข้าเป้าลกเป้ายิงใช่ไหมอันนี้เราก็เห็นได้ชัดกันหลายคนก็บอกเฮ้ยบ้าเปล่านี่ถ้าเกิดบอกเขาซื้อกัน20 ล้านใครมันจะซื้อวัวผมบอกโทรคุณซื้อวัวเนี่ยนะที่เขากล้าซื้อเพราะอะไรเพราะมันได้เป็นสสอยู่แล้วไอ้ที่คุณให้คนไปสมัครเนี่ยคนละ50คนละ100 ล้านไม่รู้สอบตกหรือได้นะมีอัตรามีความเสี่ยงนะอันนี้มันไม่ต้องเสี่ยงอะไรเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วไงผมว่า50 100ก็ยังซื้อด้วยซ้ำไปเอาอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะใครก็ตามตั้งพรรคขึ้นมาแล้วก็รับซื้อประเภทที่มาเลยได้มาแล้วนี่กูรับมาเลยคนละ50ผมว่ามีคนซื้อจริงถ้าพรรคเปิดถ้ารัฐธรรมนูญเปิดโอกาสนะผมว่ามีคนซื้อครับแล้วเรื่องอะไรไปลงทุนเป็น100 ล้านแล้วสอบตกคุณสุริยาวงศ์อารีเนี่ยนะครับเป็นสสของพรรคประชาชนเพียงคนเดียวครับที่โหวตสวนมติพรรคในการโหวตเลือกนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกแทนที่จะโหวตสนับสนุนนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเทงนะครับในที่ประชุมของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับจะใช้วิธีการดองงูเห่านะครับเพื่อไม่ให้ไปทำกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคที่ดูดไปและส่วนใหญ่ก็เห็นว่าการดองไว้เนี่ยมันมีผลดีมากกว่าการขับออกเพราะถ้าเกิดขับออกไปเนี่ยจะทำให้พรรคประชาชนเสียเก้าอี้สสไป1 ที่และจะทำให้สูญเสียโควต้าประธานกรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎรได้โอ้โหตั้งแต่วันแรกเลยจะอยู่กันยังไงฮะเนี่ยก็จะอยู่ยังไงก็สุดท้ายก็ถึงได้ไปนั่งตรงนี้ใช่ไหมวันนี้ก็นั่งตรงนี้ทำไมนี่ก็ต้องอยู่แบบนี้ตลอดแหละจะทำไงแล้วก็จะไปไล่ก็ไปไล่ก็มีประโยชน์อะไรถ้าไล่แล้วก็ไปเลือกตั้งซ่อมที่เขาได้นานแล้วใช่ก็คือก็เนี่ยอย่างว่าแหละรัฐธรรมนูญออกแบบมาให้งูเห่าซึ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นไม่กลัวความเย็นไงจะดองเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรคุณจะแช่แข็งก็ไม่กลัวก็ดองไปเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพสสพรรคพลังประชาชนโทษทีสสพรรคประชาชนในทีวีประท้วงพรรคประชาชนก็คือคุณสุริยาประท้วงพรรคประชาชนเพราะนั่งกันคนละฝั่งแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่คือรัฐธรรมนูญที่ปฏิรูปแล้วที่เราบอกว่ารัฐธรรมนูญดีปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยแหละออกแบบมาให้การเมืองเป็นอย่างนี้นะครับคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าต่อไปมีสสอิสระดีกว่าคือจะเป็นที่รู้ไงว่าคุณเลือกผมมาอิสระแล้วคุณไปเข้าพรรคไหนก็ได้คุณโหวตได้ใครก็ได้เพราะผมไม่เกี่ยวข้องกับพรรคผมเลือกคุณกับเพราะว่าคุณอิสระจะได้จบไปไงไม่ต้องมาอาศัยเป็นแอบอยู่ในพรรคการเมืองแล้วก็จริงๆควรจะเป็นสสที่อย่างเราไปเลือกอย่างเงี้ยเรารู้จักเขาว่าเรากำลังเลือกใครแต่ที่ผ่านมาอย่างที่คุณเทพไทยบอกคือผมก็ไม่รู้จักสสเขตตัวเองใช่นี่แหละต้องฝากไว้สำหรับกันพอดีเขาอาจจะเชิญอาจารย์ไปเป็นสสรฝากไว้ด้วยถ้าจะไม่ไหว เดี๋ยวเรามีสีสันมาฝากกันทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับบรรยากาศมื้อเที่ยงวันนี้ที่สภาที่สสควักเงินซื้อข้าวกินกันเองเนี่ยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมีหน้าที่ที่จะต้องมอบของสมนาคุณให้กับพี่ๆทั้งสองนะครับวันนี้คุยกันมาซะเยอะเลยเจ็บคอหรือยังครับครับ เรามีเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสนี่อยู่นี่ครับผมเม็ดอมซิงค์พลัสขออนุญาตนะครับมอบให้กับพี่เทพชัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับไม่ต้องเจ็บคอนะครับนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเป็นเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็กเคอร์เรนต์นะครับและเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์นั้นมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็มีอ้วยอันนะครับขอบคุณครับมอบให้กับแต่ละท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับผมขอบพระคุณมากครับยาน้ำแก้ร้อนใน
เขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้านะครับตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง 49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับมอบให้กับพี่เทพไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็ยังมีรถหนึ่งนะครับรถหนึ่งท่านละ1 เซตนะครับ โอเคสวัสดี ขอบ ครับ คุณมากครับขอบคุณมากครับ ใจมาก ครับผมครับรายการของเรานะครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่ครับรสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อ ต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1 และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market Foodland และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่ครับรสหนึ่งครับนอกจากนั้นนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับและวันนี้นะครับเราพบกับนวัตกรรมใหม่ BrainTech Dry Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับกดเข้าหน้า Facebook Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยครับนอกจากนี้นะครับมีอะไรขายไหมหมดแล้วฮะหมดแล้วไปซื้อข้าวฮะไปซื้อข้าวกันหน่อยที่สภาฮะวันนี้เป็นไงบรรยากาศสีสันผมมีภาพมาให้ได้ชมกันหน่อยนะครับช่วงนี้ตอนเที่ยงครับที่ห้องอาหารรัฐสภานี่หมอวรงเอฟเฟกต์นะครับบรรยากาศมื้อเที่ยงวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบมีดราม่าข้อเสนอของหมอวรงที่เสนอให้ตัดงบอาหารของสสเปลี่ยนมาให้กินกันที่โรงอาหารในสภานะครับนี่คุณโสพลก็ลุยเองเลยนะฮะวันนี้บรรยากาศการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงที่ห้องอาหารมีสสหลายพรรคการเมืองลงมาซื้ออาหารเพื่อรับประทานเองครับส่วนใหญ่ก็นั่งทานกันเป็นกลุ่มขณะที่คุณโสพลสารัมนะครับประธานรัฐสภาถาดเลยอ่ะโสพลรำกะเพราถาดเลยนะฮะใส่มีไอกระดาษรองเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยต้นลงมาทานทุกวันครับอาหารอร่อยอาหารทำร้อนๆพร้อมทานบรรยากาศในโรงอาหารเนี่ยถือว่าดีส่วนต่อไปเนี่ยสสจะลงมาทานในโรงอาหารเลยหรือไม่นั้นเดี๋ยววันจันทร์จะมีการประชุมกันในเรื่องนี้ยังไงดีอันนี้ผมถามพี่เทพไทยหน่อยผมทำรู้เขาลงมาทานข้าวอย่างเงี้ยแต่ว่าเงินก็ยังจ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอฮะเพราะว่างบประมาณเขายังไม่ได้ตัดนี่ก็อาจจะก็เงินก็อาจจะเก็บไว้คืนกลางไปไงถ้าไม่ได้จ่ายก็คืนกลางไปคือถ้าไม่สั่งของมาก็ยังไม่ได้จ่ายคือจริงๆเรื่องโครงการอาหารกลางวันเนี่ยนะโทษโครงการอาหารกลางวันโครงการเด็กประถมเนี่ยโครงการอาหารฟรีเนี่ยนะคือมันมีมาสวัสดิการมันมีมานานแล้วคือตั้งแต่ที่ท่านโสพลบอกว่าปี44แกเป็นเนี่ยก็กินกันแล้วเมื่อก่อนหมอวรงค์เป็นสสปี48ก็4850หมอวรงค์ก็กินนี่แหละเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมอวรงค์หยิบประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาคือประเด็นว่าสสเนี่ยไม่ควรที่จะกินข้าวฟรีก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนทางสังคมของนักการเมืองมันตกต่ำพูดนะอาชีพนะที่สังคมไทยเห็นว่าตกต่ำนะในความเชื่อถือของประชาชนและพอพูดปั๊บประชาชนเชื่อพอพูดปั๊บแล้วติดลบเนี่ยประชาชนเนี่ย2 อาชีพตอนนี้
คือหนึ่งเนี่ยนักการเมืองใช่ไหมนักการเมืองถ้าพอพูดอะไรปั๊บก็เขาก็ไม่เชื่อไว้ก่อนแล้วก็ภาพลบทันทีสองตำรวจตำรวจนี่รับรองได้เลยแต่บอกว่าตำรวจที่ไทยคนเชื่อหมดคนเชื่อหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอวรงค์หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันถูกใจคนเพราะอะไรล่ะเพราะคุณมากินข้าวฟรีแต่ว่าคุณเนี่ยเดือนเป็นแสนคุณซื้อไม่ได้เหรอสัก400-500 บาทต่อวันแล้วก่อนที่คุณมาเนี่ยคุณไปซื้อเสียงละ1,000เสียงละ500คุณหมดเขต50 ล้าน60 ล้าน100 ล้านแล้วทำไมคุณซื้อเสียงชาวบ้านได้แต่พอซื้อข้าวกินเนี่ยทำไมคุณซื้อไม่ได้ ต้นทุนทางสังคมในการเป็นสสเป็นนักการเมืองมันเยอะต้องออกงานทุกวันต้องซื้อพวงหรีดต้องใส่ซองไม่พอกินบางคนไม่ต้องได้เดือนก็อยากจะเป็นนะมีนะไม่ให้เดือนไอ้เป็นเนี่ยผมว่ามีนะเอาเพราะว่ามีเยอะด้วยลองออกกฎรัฐธรรมนูญว่าใครเป็นสสนะแล้วไม่ต้องรับเดือนนะประชาชนเลือกมาผมว่ามีคนสมัครเยอะเพราะคนจะเลือกเพราะคนเหล่านี้เนี่ยมันลงทุนมันไม่ได้คิดว่าเงินแสนนี้มันลงทุนเอาเงินไปใช้เนี่ยเอาเงินนายทุนเอากลุ่มทุนที่สนับสนุนพรรคการเมืองไม่ใช่ตังมันได้ไปแล้วตอนช่างกิโลใช่ไหมใช่ไม่ใช่ตังมันช่างมะม่วงบางคนเนี่ยอย่างนี้บางคนเนี่ยบ้านเนี่ยจะถูกแบงค์ยึดด้วยซ้ำไปแต่ว่าพอไปเลือกตั้งจ่ายเต็มที่50 ล้านเพราะอะไรเพราะเงินของพรรคการเมืองเงินของนายทุนเพราะฉะนั้นไอ้คนเหล่านี้มันไม่ได้สนใจหรอกผมมีข้อมูลนะครับเผื่อพี่เทพไทยเสริมได้นะครับหมดวาระสสเนี่ยได้บำนาญจากประชาชนไปตลอดชีวิตแต่ว่าเงื่อนไขในการได้รับเงินบำนาญคือต้องเป็นสส2 ปีขึ้นไปกรณีเป็นสส1 ปี 6 เดือนเนี่ยจะถูกปัดไปเป็น2 ปีนะครับเงินเดือนสสบวกเงินเพิ่มเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ 113,000 บาทนะครับเป็นสส2 ถึง 3 ปีเนี่ยจะได้บำนาญ 20% จากรายได้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่เดือนละ 22,712 บาทใช่ไหมครับ 3 ถึง 7 ปีเนี่ยได้บำนาญ 30%จากรายได้ทั้งหมดก็เดือนละ 34,000 กว่าบาทสส7 ปีขึ้นไปได้บำนาญ 50% จากรายได้ทั้งหมดเดือนละ 56,780 บาทเป็นสส15 ปีขึ้นไปได้บำนาญ 60% จากรายได้ทั้งหมดเดือนละ 68,136 บาทและเป็นสส20 ปีขึ้นไปได้บำนาญ 70% จากรายได้ทั้งหมดเดือนละ 72,492 บาทนะครับช่วงปี 68 เนี่ยมีสสที่ได้เงินบำนาญตลอดชีวิตเนี่ยจำนวน 1,400 คนใช้งบภาษีของประชาชนกว่า 594 ล้านบาทต่อปีครับคืออย่างนี้ คือหมอวรงค์เนี่ยเขาเสนอ3 ข้อคือเรื่องกินอาหารฟรีซึ่งอันนี้ก็โอเคผมคิดว่าสังคมเขาก็ไม่มีใครว่านะก็ยกเลิกไปเพราะกินได้อยู่แล้วครับ2เนี่ยแกเสนอเรื่องผู้ช่วยจาก8 คนเหลือ3 คนผู้ช่วยเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย3 คนแต่ว่าพอเขาอยากจะช่วยสสว่ามันมีภาษีสังคมมีเยอะก็อยากให้มีรายได้เขาก็เลยมาโบยใส่ในผู้ช่วยเสียให้ตั้งผู้ช่วยเสียผมได้มีโอกาสไปคุยกับอดีตนักการเมืองเมื่อวานไปกินกาแฟแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยนะควรจะพิจารณาตามความจำเป็นสสเนี่ยนะผู้ช่วยเนี่ยถ้าสมมุติว่าสสเขต3 คนเนี่ยนะสสปาร์ตี้ลิสต์ควรสักคนหนึ่งพอหรือ2 คนเพราะสสปาร์ตี้ลิสต์เขาไม่มีเขตเลือกตั้งไม่ต้องดูแลไอ้สสเนี่ยเขามีเขตเลือกตั้งเขาอาจจะมีคนละอำเภอคนหนึ่งมี3 เขตในเขตเลือกตั้งมี3 อำเภอก็ให้ผู้ช่วยไปดูแลอะไรได้กับ2เนี่ยสวเนี่ยได้มาจากไม่ได้เลือกจากประชาชนเลือกกันเองเลือกจากสาขาอาชีพอันนี้สักคนก็พออันนี้สวก็8ด้วยนะเอาเลยก็เท่าสสไงเขาถือว่าโครงสร้างเดียวกันเนี่ยเมื่อสสได้เขาก็ต้องได้ด้วยไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมว่าก็จะเขาเรียกว่าให้มีเท่าที่จำเป็นคราวนี้เนี่ยไอ้บำนาญเนี่ยอันนี้เขาจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าบำนาญเขาเรียกว่าเป็นกองทุนเลี้ยงชีพเหมือนกับกองทุนกบข.เหมือนกับกองทุนในไอ้ประกันสังคมเนี่ยคือหมายความว่าใครเป็นสสก็ตัดเมื่อก่อนตัดเดือนละ 2,000แล้วตอนหลังเห็นบอกเดือนละ 3,500 หรือ 5,000 ผมไม่แน่ใจคือเขามาไว้ในกองทุนแล้วรัฐบาลก็สมทบแล้วเขาก็บริหารกองทุนนี้ให้กับสสที่ไม่ได้เป็นถ้าใครได้รับแล้วสมมติว่าผมเนี่ยได้รับแล้วพอถึงตอนเลือกตั้งผมได้รับเลือกตั้งเป็นสสก็ตัดสิทธิ์ไปก็ไปจ่ายเงินเดือนสสแล้วก็สสก็หักเข้านี้ไปอันเนี้ยผมก็คิดว่าอันนี้มันเป็นพรบนะมันเป็นกฎหมายอันนี้เป็นการส่งเสริมไงอันเนี้ยเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีเหตุผลตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นกองทุนเงินออมซึ่งกบข.ก็มีประกันสังคมก็มีอันนี้ก็มาสูตรเดียวกันนะอันเนี้ยแหละผมว่าถ้าจะปรับอย่างอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ปรับแต่ว่าการส่งเสริมโดยการหักเงินเดือนมาเป็นกองทุนและบริหารเนี่ย
ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจที่บอก20 เดือนได้เท่าไหร่20 เดือนได้อันนี้ผมไม่รู้เลทนี่ อันเนี้ยเรื่องข้อเนี้ยผมไม่เห็นด้วยกับหมอลงเลยใช้ยกเลิกคือถ้าเราเชื่อว่าการเมืองเนี่ยต้องไม่มีในทุนใช่ไหมเราควรจะมีระบบนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราเป็นประชาชนธรรมดาเรามาลงสมัครสสใช่ไหมเกิดจับพลัดจับผลูให้มาเราทำงานได้แค่4 ปีนะต้องลาออกมันออกเองอ่ะอาจจะไม่4 ปีทั้ง2 ปีด้วยซ้ำแล้วผมตกงานผมทำอะไรต่ออันเนี้ยมันยากแต่ถ้าเรามีคล้ายๆเป็น parachute payment อ่ะแล้วมันระบบสมทบแบบข้าราชการสมทบกปขผมเป็นเอกชนผมสมทบกองทุนหน่อยนึงใช่ดังนั้นเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบการเมืองไม่ต้องพึ่งพาในทุนนะผมรู้สึกอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยไอ้นี้ผมไม่เห็นด้วยเรื่องจะยกเลิกแต่เรื่องผู้ช่วยส่วนผู้ช่วยเนี่ยผมเห็นด้วยกับพี่เทพไทยในระดับหนึ่งเลยนะคืออย่างคนผมเห็นสสหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยถ้าเขาต้องทำพื้นที่เนี่ยมันหนักเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพื้นที่มันจำเป็นส่งตัวแทนลงไปเนี่ยผู้ช่วยมี 6-7 คนบางทียังไม่พอก็ต้องไปจ้างเพิ่มแต่คุณเป็นสสบัญชีรายชื่อคุณไม่มีพื้นที่ดูแลไงคุณดูทำงานในภาพรวมเนี่ยอันนี้คน2 คนก็เหลือเกินแล้วจัดคิวคนนึงประสานงานคนนึงจบละสวชัดเจนแล้วไม่มีพื้นที่ไหนต้องดูแลก็2 คนก็พอก็ได้อะคนเนี่ยจะน้อยไปอันนี้ผมว่ามันลดหย่อนกันได้มันดูความจำเป็นกันได้แล้วถ้าเกิดว่าจะบอกความจำเป็นใช่แล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนมันหรือเราวัดจากจำนวนประชากรได้ไหมว่าจากจำนวนอำเภอได้ไหมของสสเขตถ้ามีมากก็เป็นตั้งเป็นผู้ช่วยแบบประจำอำเภอไปไอ้ผมรู้สึกว่าระบบนี้มันน่าจะช่วยทำให้ลดภาระงานได้แล้วมันก็ทำให้มันเข้าสู่ระบบก็แทนที่ว่าถ้าตั้ง8 คนอย่างเงี้ยก็ปกติที่เขาทำกันเอาลูกเอาหลานเอาเมียมาเป็นกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยถูกหรอกเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรไงแต่ถ้าเรากำหนดให้มันชัดเจนเลยว่ามีผู้ช่วยเพื่อทำอะไรเพื่อเป็นตัวแทนของสสในชุมชนเพื่อเป็นตัวแทนของสสในองค์กรนู่นนี้มันก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอาหารกลางวันล่ะครับคือยกเลิกได้ไม่เป็นไรแต่ผมก็เข้าใจนะคนเลี้ยงอาหารกลางวันบริษัททำงานบริษัทเขายังเลี้ยงอาหารกลางวันเลยบางคนแต่เอางี้ก็ได้ถ้ามาเจอกันครึ่งทางใช้แบบสวัสดิการก็ได้คุณให้คูปองคูปองใช่แล้วสสไปบริหารจัดการอยากให้ผู้ช่วยสิอะไรเงี้ยก็ว่าไปผมว่าอย่างนี้โอเคคือคุณอนุทินก็ถามคุณอนุทินเนี่ยก็เหมือนอาจารย์ว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเห็นด้วย2 ข้อที่จะยกเลิกก็คือเรื่องอาหารก็บอกได้เรื่องผู้ช่วยก็บอกโอเคตอนนี้มันใช้เทคโนโลยีกันหมดแล้วก็ใช้ผู้ช่วยน้อยลงแต่ว่าไอกองทุนเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องสงสารคนที่บางคนเขาไม่มีอาชีพเลยจริงๆซึ่งมันไม่ได้รวยทั้งหมดนะไอ้พวกที่เป็นสสเนี่ยในอดีตเราก็เห็นคุณแคล้วนรปฏิคุณพันเอกสมคิดศรีสังคมนะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโหอนาถามากนะอนาถามากคือถ้าไปดูคนรวยๆเนี่ยก็โอเคคุณมาสรุปว่าคนรวยแล้วคุณไม่ควรอันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าบางคนนะคนรวยเขาไม่รับก็มีนะบางคนเนี่ยเป็นคนรวยแล้วอย่างผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อบางคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาไม่รับเงินเลยเงินเดือนก็ไม่รับเลยผู้ช่วยรับไปเลยคือมีเงินเขามีเงินเยอะเพราะฉะนั้นไอกองทุนประเภท10,000 20,000 30,000เนี่ยเขาไม่เอาด้วยซ้ำไปอันนี้เนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าเราก็ต้องเผื่อคนที่เขาลำบากบ้างครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีแต่ตัวแทนในทุนแล้วก็มีแต่ในทุนเข้ามาเป็นนักการเมืองหมดครับเราจะได้รัฐบาลก่อนสงกรานต์ไหมครับโอ้แน่นอนครับรัฐบาลนี้ก็รวบหัวรวมหางอยู่แล้วนี่ก็อะไรคุณวีดูดิเลือกตั้งปั๊บเขาให้เวลา60 วันตรวจสอบโน่นตรวจนี่กว่าจะรับรองเห็นไหมกกต.ไม่ถึง30 วันรับรองหมดปล่อยผีหมดเลยเห็นไหมปล่อยผีหมดเลย499เพื่อให้ประชุมได้ทันไงประชุมรัฐสภารัฐพิธีวันเสาร์ที่14ทำรัฐพิธีเสร็จใช่ไหมในหลวงเสด็จพอวันที่15ปั๊บวันอาทิตย์ประชุมเลือกประธานเลยจริงๆก็ต้องอังคารพุธพฤหัสก็ได้ใช่ไหมเอาวันเลยแล้วหลังจากนั้นก่อนที่จะได้ประธานเนี่ยจริงๆประธานเป็นคนกำหนดว่าจะเลือกนายกวันที่เท่าไหร่มีข่าวมาก่อนแล้ววันที่19จะเลือกนายกเห็นไหมพอเลือกเสร็จปั๊บนี่ดูรายชื่อตอนนี้หมดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว40 กว่าคนเนี่ยเสนอเซ็นเช็คประวัติหมดแล้วเดี๋ยวผมว่าก็ไม่กี่วันนี้ก็ทูลเกล้าเสร็จถวายสัตย์เสร็จก็แถลงนโยบายมันก็ทำงานก่อนสงกรานต์เขาอยากจะจบเร็วแล้วผมว่าเขาก็อย่างน้อยๆก็ให้สภามันเดินไปไกลไงมันเดินไปได้พอเดินไปได้ปั๊บเนี่ยมันจะไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญไงเพราะว่าไอ้ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้เนี่ยไอ้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเพื่อที่จะพิจารณาว่าโมฆะหรือไม่โมฆะเนี่ยแล้วก็ให้15 วันเพื่อที่จะให้กกต.เห็นไหมยื่นเอกสารชี้แจงกกต.ก็จะยืดเวลาไปพอนานปั๊บไปปั๊บเนี่ยรัฐบาลก็ไปไกลแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าเป็นเลือกตั้งเป็นโมฆะเดี๋ยวกระแสมาอะไรบ้านเมืองก็จะไปถึงไหนแล้วยังไม่ให้โมฆะอีกเหรออะไรเงี้ยมันจะยุ่งไปดูราคาน้ำมันดีเซลกันหน่อยนะครับ
ราคาน้ำมันตอนนี้นะครับ32 บาทอัตราขอโทษนะครับอัตราส่งเงินเข้ากองทุนอัตราชดเชยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ25 มีนาคมเนี่ยฮะตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ 6.99 ครับดีเซลเนี่ยอัตราชดเชยอยู่ที่ 26.99 นะครับดีเซลพรีเมียมไม่มีนะครับเบนซินไม่มีอัตราชดเชยไอ้แก๊สโซฮอลเนี่ยมีนะครับส่วนราคาน้ำมันตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่32 บาท 94 สตางค์ต่อลิตรนะครับ25 มีนาคมกองทุนอุดหนุน 26 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรและกองทุนไม่อุดหนุนเนี่ยนะครับก็ถ้ากองทุนไม่อุดหนุนเนี่ยราคา จะต้อง60 บาท ราคาจะอยู่ที่ 60 บาทแล้ว ประมาณนี้แหละมันจะลากได้นานแค่ไหนครับ ผมว่าก็ไล่ๆกับหลายๆประเทศนะ อืม ราคาก็จะราวๆนี่แหละ ซึ่งจริงๆระบบของกองทุนน้ำมันถูกออกแบบมาให้เป็นบัฟเฟอร์เขาไม่ได้สามารถที่จะทำให้มันถูกได้ตลอดการ เพื่อให้คนปรับตัวไม่ใช่แบบขึ้นปุ๊บดังนั้นเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ยเรารอบที่แล้วรอบสงครามยูเครนเราใช้เต็มที่สัก100,000 กว่าล้านเนี่ยทำให้ตอนนี้เราไม่มีบัฟเฟอร์ที่จะใช้ดังนั้นตอนนี้มันก็ต้องกู้เงินแล้วล่ะถ้าจะดึงไปต่อ แต่ว่ายังไงผมพูดตรงๆเลยว่ามันฟังก็เจ็บปวดนะแต่ผมว่ารัฐบาลทำถูกต้องแหละที่บอกก็จะลอยตัวแล้วเราก็ต้องมารับผิดชอบกันเรื่องแพงอ่ะแต่แค่ไม่ให้แบบว่าขึ้นวันละ5 บาทเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันมันคงต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆเป็นสเต็ปให้เราค่อยๆปรับตัวกันไปแล้วก็หาทางให้กองทุนเนี่ยมันใช้ตรงนี้แหละยืดเวลาขึ้นให้นานที่สุดแล้วก็หวังว่าถ้าช่องแคบฮอร์มุสมันเปิดถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยราคามันจะลงไวแล้วสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นได้ไวหน่อยมีข่าวว่าไปซื้อจากรัสเซียด้วยแล้วไม่ใช่เหรอฮะเราไปใช่ก็เห็นว่าดีลจากรัสเซียบ้างอังโกลาบ้างแต่เท่าที่ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญพลังงานมากแต่เท่าที่ถามผู้เชี่ยวชาญพลังงานช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำมันเกรดของรัสเซียเนี่ยมันเป็นน้ำมันหนักมันมีโลหะปนเยอะซึ่งโรงกลั่นเราเนี่ยออกแบบมาสำหรับน้ำมันเบาน้ำมันตะวันออกกลางคุณภาพดีหน่อยดังนั้นเนี่ยคือเหมือนกับเครื่องสเปครถยนต์สเปคเติมน้ำมันต่างกันก็ใช้งานด้วยกันไม่ได้แต่เขาบอกก็พอมีวิธีบ้างเอาน้ำมันรัสเซียมาผสมให้มันแบบนิดๆหน่อยๆก็เฉลี่ยกันไปก็ยังพอได้อยู่แล้วปกติแล้วเนี่ยคือมันจะต้องมีการล็อกราคาไว้ล่วงหน้าไม่ใช่หรอครับแต่เรากำลังรู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์เกิดราคาขึ้นปุ๊บเราต้องจ่ายแพงทันทีเลยมันทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับเราเหมือนกับเรากำลังจ่ายให้กับราคาในอนาคตอยู่ใช่แต่ถ้าอันนี้ผมไม่ได้ดีเฟนต์โรงกลั่นนะเพราะไม่ได้ถือหุ้นโรงกลั่นแต่ถ้ามองในมุมนี้ถ้าราคามันตกเขาก็ขาดทุนสต็อกเหมือนกันอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไม่ให้เขาขาดทุนสต็อกเนี่ยคือว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้เราซื้อน้ำมันเก่าใช่ไหมมันถูกแล้วขายตอนนี้แพงถ้าเรายังไม่ให้ขายเขาแพงเนี่ยแต่ตอนน้ำมันลงเราก็ต้องให้ลงช้ากว่าเพื่อมันจะได้ออฟเซตกันไปซึ่งถ้าอันนี้เราว่าตามกลไกตลาดนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ว่ากันกลไกตลาดเนี่ยก็อย่างว่าแหละมันก็ต้องใช้กฎหมายพิเศษเพื่อเพราะน้ำมันคือความมั่นคงมันมีความพิเศษเข้ามาได้อันนี้แหละต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องดูแต่วันนี้ตลาดหุ้นทั้งภูมิภาคและทั้งบ้านเราก็น่าจะขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันดิบวันนี้ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับจากคำพูดของทรัมป์ก็ที่บอกว่าเจรจากับอิหร่านได้แล้วนะครับทิ้งท้ายนะครับมองอยากจะเห็นอะไรจากมาตรการอะไรจากรัฐบาลบ้างครับพี่เทพไทยก็มาตรการก็ผมคิดว่าเมื่อเกิดวิกฤตเรื่องน้ำมันพลังงานแบบนี้นะรัฐบาลต้องคิดยาวเพราะว่าวันข้างหน้ามันก็อาจจะมีอีกเราก็คิดว่าอย่างคุณจะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับพลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมอะไรแล้วแต่นะก็ส่งเสริมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าส่งเสริมได้หรือไม่อาจจะไปขัดเรื่องผลประโยชน์กับกลุ่มทุนนะครับเรื่องรถไฟฟ้าที่จะส่งเสริมตอนนี้นะไม่ใช่ส่งเสริมตอนน้ำมันแพงแล้วคุณก็จะให้ประชาชนเนี่ยไปซื้อประชาชนกี่คนที่จะไปซื้อได้คุณต้องคิดระยะยาวและคุณก็ส่งเสริมเหมือนกับประเทศจีนผมไปจีนเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้ป้ายสีน้ำเงินแล้วรถน้ำมันรู้สึกจะสีน้ำเงินแล้วรถไฟฟ้าจะใช้สีฟ้าผมก็ถามเขาว่าทำไมป้ายมันต่างกันเขาบอกการสนับสนุนการซัพพอร์ตเนี่ยมันต่างกันไงอย่างเช่นเขาบอกว่าอย่างเช่นข้าวพื้นที่อย่างเงี้ยข้าวพื้นที่นี้เนี่ยเขารถสันดาปเขาห้ามข้าวพอเห็นป้ายเขาไม่ให้ข้าวเราก็มีแนวคิดที่จอดที่อะไรไอ้ของเราเนี่ยผมเสนอไปบอกว่ารถไฟฟ้าให้ใช้ป้ายสีส้มแล้วตอนนี้มันป้ายขาวหมดเลยไงป้ายขาวตัวหนังสือดำหมดเลยแยกไม่ออกเอาส้มไปเลยแล้วมันปริมาณตอนนี้มันเยอะอย่าไปหมวดเดียวนี่สีน้ำเงินดีกว่าสีน้ำเงินดีกว่าปลอดภัยสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไปเจอกับไอ้รถโรงแรมไงมันจะไปเจอด้วยคือสีส้มที่บอกสีส้มเพราะเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ของไฟฟ้าเนี่ยมันส่วนใหญ่เป็นสีส้มไงโรงแรมสีเขียวไม่ใช่เหรอ
สีฟ้าน้ำเงินน่ะสีน้ำเงินในโรงแรมเอาละสีอะไรก็ได้ให้มันแยกออกให้ชัดจะเอาสีน้ำเงินก็ได้ไหนน้ำเงินจะครองเมืองแล้วเอาสีน้ำเงินก็ได้อันนี้ผมว่าเขาควรจะทำ วันนี้ BYD แฮปปี้เลยนะครับไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณาเลยนะ ฟรี publicity นายกขับอวดให้เนี่ยนะฮะ ใช่แฮปปี้บีแฮปปี้นะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของถกไม่เถียงวันนี้นะครับผมรับหน้าที่แทนคุณที1 วันนะครับก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณคุณเทพไทยเสนาพงศ์นะครับ สวัสดีครับ คุณ สวัสดีครับ อนาลโยผมต้องก้มอ่านชัดๆนะคุณอนาลโยกอสกุลนะครับและเรา3 คนและทีมงานนะครับลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ